คันนี้นี่ดีมากเลยนะคะ เพราะว่าตั้งแต่คุณคนขับเขาได้เข้ามานั่งเนี่ยเขาก็ยิ้มไม่หุบเลย Remaining travel distance is 271 kilometers. นี่บอกทั้งเปอร์เซ็นต์แบตที่เหลือแล้วก็บอกว่าจะวิ่งไปได้ไกลเท่าไหร่นะครับคือโดย default เนี่ยจะเป็นโหมดทัวร์นะคะก็รู้สึกว่าเป็นโหมดที่ขับค่อนข้างง่ายนะคะแต่เวลาที่เร่งคันเร่งเพื่อที่จะแซงเนี่ยความเร็วก็มาตามใจสั่งเลยนะคะ905แรงม้าของจริงเรายกเท้าออกจากคันเร่งตรงเนินชันนะโอ้ยคันนี้จอดเลยนะครับนี่เห็นเลยนะครับเห็นไหมครับอ๋อวิ่งไปมาให้เห็นเลยเนี่ยจะเว้นพื้นที่ตรงกลางไว้เป็นสี่เหลี่ยมนี่ขนาดมีแตะเบรกเพิ่มบ้างอยู่นะครับอุณหภูมิชั้นเบรกอยู่34องศาเราก็สามารถเอาพวกขวดน้ำนะครับหรือขนมเนี่ยมาเก็บไว้ตรงนี้เสมือนว่าเป็นตู้เย็นได้เลยนะครับชาร์จไปทั้งหมดเกือบ17นาทีนะครับจากแบตเตอรี่ 22% ขึ้นมา 81% เนี่ยสวัสดีค่ะตอนนี้คุณอยู่กับช่อง CG Go ค่ะแล้ววันนี้เชนกับก๊อฟอยู่กับรถไฟฟ้า 100% แบบ SUV Dual Motor ที่แรงที่สุดในโลกนะคะจะเป็นตัวไหนไม่ได้ถ้าไม่ใช่ Lotus Electra นะคะและคันนี้ที่อยู่กับเราก็คือตัวที่แรงที่สุดนะสำหรับ Lotus Electra เนี่ยที่ขายในไทยจะมีทั้งหมด3รุ่นย่อยนะคะก็คือรุ่น Base รุ่น S แล้วก็รุ่น R รุ่นที่อยู่กับเราคือรุ่น R นะคะความแรงของเขาเนี่ยจัดว่าโหดมากนะ0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายใน 2.95 วินาทีโอ้โหนี่ระดับวาร์ปแรงม้าที่ให้มาอยู่ที่905แรงม้าแรงบิดสูงสุด985นิวตันเมตรก็จัดมาจุกๆเลยนะคะคันนี้เนี่ยเป็น Dual Motor นะคะแล้วก็ Max Speed ที่ให้มาเนี่ยจะอยู่ที่265กิโลเมตรต่อชั่วโมงหลังจากที่เราได้ลองใช้ดูเนี่ยเหยียบไปถึง200นี่รถยังนิ่งๆแบบไม่รู้ตัวเลยนะว่า200แล้วคันนี้นะคะแบตเตอรี่จะเป็นลิเธียมไอออนขนาด112กิโลวัตต์อเวอร์ซึ่ง usable capacity เนี่ยจะอยู่ที่109กิโลวัตต์อเวอร์นะคะและระยะทางที่วิ่งได้ตามมาตรฐาน WLTP นะคะสำหรับ Electra รุ่น R เนี่ยจะอยู่ที่410ถึง450กิโลเมตรระยะทางเนี่ยบอกมาเป็นเรนจ์เพราะว่าอะไรนะเพราะว่าสำหรับ Lotus Electra เนี่ยคุณสามารถที่จะคอนฟิกได้หลายเรื่องมากๆนะคะเช่นเรื่องของขนาดล้อเป็นต้นแล้วก็ออปชันต่างๆทั้งภายนอกและก็ภายในดังนั้นเนี่ยเรื่องของขนาดยางเรื่องของน้ำหนักรถเนี่ยมันก็จะมีผลต่อการใช้พลังงานระยะทางที่วิ่งได้จริงเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับที่คุณคอนฟิกเลือกมาด้วยนะคะและระยะทางที่ให้มาเนี่ยเป็นระบบ WLTP แล้วความหมายก็คือระยะทางที่วิ่งได้จริงเนี่ยมันค่อนข้างใกล้เคียงกับที่เขาเคลมมาเลยซึ่งถ้าเป็นรุ่นย่อย Base กับตัว S นะคะระยะทางที่วิ่งได้เนี่ยจะมากกว่านี้นะคะคันนี้เนี่ยเป็นคันที่ให้มาแรงที่สุดนะเพราะฉะนั้นเรื่องของการใช้พลังงานก็จะมากกว่านะระยะทางก็เลยวิ่งได้น้อยกว่าและนอกจากจะเป็นรถไฟฟ้า SUV ที่แรงที่สุดของโลกนะตอนนี้สำหรับ Dual Motor แล้วเนี่ยเรื่องของการชาร์จแรงเนี่ยคันนี้ชาร์จแรงที่สุดในไทยณตอนนี้นะเพราะว่าสามารถรองรับ Fast Charge แบบ DC เนี่ยได้สูงสุดที่350กิโลวัตต์สามารถที่จะชาร์จเนี่ยจากแบต 10% เนี่ยมาถึง 80% ได้ภายในเวลาแค่20นาทีนะซึ่งคันนี้เนี่ยแบตใหญ่มากๆก็ถือว่าชาร์จเร็วมากเลยและสำหรับการชาร์จแบบ AC Wallbox นะคะก็สามารถรองรับได้สูงสุดถึง22กิโลวัตต์ซึ่งดีไซน์ภายนอกเนี่ยแน่นอนว่าโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วนะคะมีความสปอร์ตหรูและยังเป็นทรง SUV ด้วยนะนอกจากนั้นเนี่ยดีไซน์ของ Lotus เลยเนี่ยเอกลักษณ์คือดีไซน์เขาออกแบบมาเพื่อเน้นเรื่องของ Aerodynamic นะคะจะเห็นว่าอย่างกระโปรงหน้าเนี่ยเฮ้ยมันมีเป็นช่องปุ่มลงไปตรงนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยมันเชื่อมต่อกับด้านล่างนะคะที่เป็นดีไซน์ให้ลมเนี่ยเขาโฟลว์จากด้านใต้เนี่ยขึ้นไปด้านบนอีกหนึ่งเอกลักษณ์ด้านหน้านะคะที่โดดเด่นมากก็คือเจ้า Active Grille Shutter ค่ะซึ่งอันเนี้ยดีไซน์เป็นแบบ Honeycomb นะคะสวยมากแล้วก็เขาก็จะทำงานแบบออโตเมติกนะคือจะเปิดเพื่อที่ช่วยระบายความร้อนให้กับตัวมอเตอร์แล้วก็จะปิดเพื่อที่ช่วยเพิ่มระยะทางที่รถสามารถวิ่งได้ by default เนี่ยเขาจะให้ Exterior Carbon Pack มาด้วยนะคะก็คือตัวคาร์บอนไฟเบอร์นะคะที่บริเวณด้านหน้านะตรง lower front spoiler lip ส่วนถัดไปก็จะเป็นบริเวณกระโปรงหน้าที่กระจกมองข้างด้วยนะคะอันนี้ก็เท่มากเลยรับกับสีโซล่าเยลโล่ได้ดีมากนะของตัวรถแล้วก็ที่ lower rear diffuser นะคะ
ใต้ไฟ LED Matrix นะคะก็จะมีช่องสำหรับลม ซึ่งลมเนี่ยก็จะโฟลว์เข้ามาที่บริเวณซุ้มล้อนะก็ระบายความร้อนของตัวล้อด้วย แล้วก็จะโฟลว์ต่อมานะคะที่บอดี้ด้านข้างของตัวรถบริเวณด้านหลังของประตูห้องโดยสารด้านหลังนะคะก็จะมีช่องสำหรับลมเช่นกันสำหรับล้อนะคะ by default เนี่ยรุ่น R เนี่ยจะให้เป็นล้อ22 นิ้วมา อันเนี้ยมีการคอนฟิกเพิ่มนะคะก็คือเลือกเป็นล้อขนาด23 นิ้วเป็น5 spoke gray diamond cut นะคะจะเห็นว่าดีไซน์ของตัวล้อแม็กเนี่ยมีคาร์บอนไฟเบอร์มาด้วยนะนี่ก็สวยรับกับตัวคาร์บอนไฟเบอร์ในพาร์ทอื่นๆของตัวรถสำหรับยางนะคะล้อหน้าเนี่ยจะเป็น275 35 R23 Pirelli P Zero สำหรับล้อหลังเนี่ยยางจะเป็น Pirelli P Zero 315 30 R23 ซึ่งยาง Pirelli P Zero เนี่ยเป็นยางที่ออกแบบมาเพื่อรถไฟฟ้าโดยเฉพาะนะคะจะเห็นว่าที่ตัวยางเนี่ยมีการใส่โลโก้คำว่า Elect ซึ่งย่อมาจาก Electric ด้วยตัวนี้นะคะใช้คาลิปเปอร์6พอร์ตนะคะเป็นสีดำแล้วก็โลโก้เป็นสีเหลืองนะคะนี่ก็สอดรับกับตัวรถที่เลือกไว้เป็นสีเหลืองนอกจากนี้เนี่ย by default ก็สามารถที่จะเลือกคาลิปเปอร์6พอร์ตเนี่ยเป็นสีเขียวหรือสีแดงก็ได้นะนอกเหนือจากสีดำหรือจะอัปเกรดเป็นคาร์บอนเซรามิก10พอร์ตก็ได้ต้องบอกว่าดีไซน์รถเขาเนี่ยที่เน้น Aerodynamic เนี่ยจริงๆมีช่องอื่นๆที่เราไม่ได้ถ่ายให้ดูเพิ่มด้วยนะคะเดี๋ยวยังไงไปดูในรถได้นะเพราะว่าที่จอรถเนี่ยในหน้า Driving Mode เนี่ยเขามีภาพซิมูเลชันให้ดูเป็นกระแสลมที่พัดผ่านตัวรถให้ดูแบบสวยๆด้วยนะอย่างช่องลมด้านหลังนี่ใหญ่มากเลยนะคะที่อยู่ใต้ไฟท้ายเนี่ยเอามือใส่เข้าไปได้เลยนะคะเรื่องของ Aerodynamic นะคะในด้านหลังเนี่ยก็คือจะเป็นตัว Wing Spoiler นะคะที่ดีไซน์มาสปอร์ตแล้วก็เน้น Aerodynamic ตัวนี้เนี่ยจะทำงานคู่กันกับตัว Spoiler หลังนะคะซึ่งเวลาที่รถทำความเร็วสูงเนี่ยแรงของลมเนี่ยสามารถที่จะสร้างแรงกดเนี่ยให้กับรถได้สูงสุดถึง 112.5 กิโลกรัมและที่เห็นอยู่นี้นะคะก็คือไรด้าค่ะ Lotus Electra เขาให้ไรด้ามาทั้งหมด4ตัวนะก็คือจะมีที่ด้านหลังด้านหน้าแล้วก็บริเวณซุ้มล้อซ้ายขวานะคะที่ล้อหน้าไรด้านะคะก็จะเป็นระบบที่รถเนี่ยใช้ในการสแกนรอบตัวรถเลยนะคะรอบคันระยะทางประมาณ200 เมตรเพื่อที่จะนำมาสร้างเป็นภาพจำลองแมป3 มิตินะคะว่าสภาพแวดล้อมรอบรถเนี่ยเป็นยังไงไรด้าเนี่ยก็จะใช้ประกอบกันกับระบบขับเคลื่อนอัตโนมัตินะคะซึ่งอันนี้ก็รองรับถึงระดับ4เลยนะความหมายก็คืออะไรความหมายคือจริงๆแล้วเนี่ยฮาร์ดแวร์ที่ให้มาเนี่ยสามารถรองรับการขับขี่ในอนาคตที่ขับเคลื่อนอัตโนมัติโดยที่เราแทบไม่ต้องควบคุมรถเองเลยนะคะแต่อันเนี้ยระบบเนี่ยซอฟต์แวร์ก็ยังรอการพัฒนาอยู่นะคะแต่ความเจ๋งมันคือรถให้มาก่อนแล้วนะคะคือมีฮาร์ดแวร์รองรับอย่างไรก็ตามเนี่ยการขับเคลื่อนอัตโนมัติระดับ4เนี่ยจะใช้งานได้เนี่ยเฉพาะในพื้นที่ที่ได้รับการอนุญาตนะคะและคลิปนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพาเดินทางจากกรุงเทพมาที่โคราชนะคะก็ได้ดูทั้งเรื่องของการรีวิวภายนอกภายในแล้วก็ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานของรถคันนี้นะคะ1ทีเด็ดของการที่เราเลือกมาที่โคราชนะคะก็คือเดี๋ยวจะพาคันเนี้ยไปชาร์จแรงนะคะเพื่อดูเรื่องของการชาร์จของเขาด้วยนะคะและก่อนที่จะออกเดินทางนะคะฝากให้กำลังใจพวกเราด้วยการกดไลค์คลิปนี้กดติดตามช่อง CG Go นะคะและตอนนี้ช่อง CG Go เปิดรับสมัคร Membership แล้วนะคะใครที่สนใจสนับสนุนพวกเรานะคะเป็นค่าน้ำชากาแฟหรือว่าช่วยเรื่องของค่าชาร์จก็เป็นสมาชิกช่อง CG Go ได้นะคะรายละเอียดเกี่ยวกับสมาชิกก็จะอยู่ที่หน้าช่อง YouTube CG Go ค่ะขอบคุณทาง Lotus Car Thailand มากๆเลยนะคะที่ให้เรานำรถมารีวิวให้ได้ชมกันและเดี๋ยวตอนนี้เราพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวออกเดินทางกันเราอยู่กันที่พระราม3เดี๋ยวจะมุ่งหน้าไปที่โคราชพร้อมแล้วไปกันค่ะวันนี้ออกเดินทางด้วยแบตเตอรี่ 97% นะครับบนหน้าจอตอนนี้จะโชว์ว่าวิ่งได้อีก 401 กิโลเมตรคันนี้ตามมาตรฐาน WLTP คือวิ่งได้ 490 กิโลเมตรนะครับแล้วก็ตอนที่ผมชาร์จเต็ม 100% เนี่ยตรงนี้มันจะขึ้น 414 กิโลเมตรซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะคำนวณจากการใช้งานครั้งล่าสุดนะครับเดี๋ยวมาดูที่หน้าจอกลางนะอันนี้เดี๋ยวผมจะรีเซ็ตทริปเป็น0นะครับวิธีรีเซ็ตทริปเนี่ยที่กั้นฝั่งขวานะครับตรงนี้มันจะมีเขียนว่าทริปพอเรากด1ทีมันจะขึ้นเป็นโอโดมิเตอร์มาก่อนกดอีกทีหนึ่งนะครับมาที่ทริป1แล้วก็กดค้างไว้
อันเนี้ยเมื่อกี้เลขมันก็เป็น0นะครับแต่ผมจะรีเซ็ตเวลาตรงนี้ให้มันเป็น0ด้วยแล้วก็คันนี้จะมี2ทริปนะครับอันบนเนี่ยให้เรารีเซ็ตได้เองเลยส่วนทริปที่2นะครับเราเลือกได้ว่าจะให้มันรีเซ็ตตอนที่ชาร์จหรือว่าจะรีเซ็ตเวลาที่เราจอดรถนะครับไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะรีเซ็ตเองเทียบความเร็วบนหน้าจอรถกับ GPS นะครับตอนนี้เซต Adaptive Cruise Control ไว้ที่100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเดี๋ยวผมให้ดูใน Head Up Display ด้วยนะครับแล้วก็เรามาดูที่ GPS บน GPS จะอยู่ประมาณ 96-97 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับวันนี้เนื่องจากไม่ได้ขับไปทางถนนสายเอเชียนะครับผมเลยลองเช็คค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยบนโทเวนี้นะเมื่อกี้ผมรีเซ็ตตัวทริป2มานะครับเราขับมาได้ระยะทางเกือบ15 กิโลเมตรแล้วก็ล็อกความเร็วไว้ที่100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 21.8 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ100 กิโลเมตรนะครับวันนี้รถก็ค่อนข้างเยอะนะครับขับมาได้เกือบ60 กิโลเมตรแล้วก็แบตเตอรี่เราหมดไปประมาณ 11% นะครับตอนที่ขับออกมาเนี่ยมันมีอยู่ประมาณ 96-97% แล้วก็มาดูที่หน้าจอกลางนะครับเนี่ย60 กิโลเมตรพอดีค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยอยู่ที่ 21.6 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ100 กิโลเมตรนะครับตอนนี้แบตเตอรี่เหลืออยู่ที่ 77% นะครับหมดไปประมาณ 20% เราขับมาได้ระยะทาง109 กิโลเมตรเพิ่งจะมาถึงตรงสระบุรีนะครับที่เราจะต้องเลี้ยวขวาไปโคราชเนี่ยคือรถติดมากๆนะครับวันนี้เป็นช่วงหยุดยาว3วันนะยังไม่ได้ลองความแรงอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับดูความเร็วเฉลี่ยตอนนี้ลดลงมาเหลืออยู่แค่ 66.6 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็การใช้พลังงานเนี่ยอยู่ที่ 21 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ100 กิโลเมตรนะครับเราขับมาได้ระยะทางเกือบ140 กิโลเมตรแล้วก็ตอนนี้ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 21.9 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ100 กิโลเมตรนะครับโดยที่แบตเตอรี่เราเหลืออยู่ 70% แล้วก็ระยะทางบนหน้าจอเนี่ยจะวิ่งได้อีก290 กิโลเมตรนะครับเดี๋ยวมาดูที่จอกลางกันหน่อยคือวันนี้ขับมารถมันค่อนข้างเยอะเลยยังไม่ค่อยได้ลองอะไรให้ดูนะครับตรงนี้ก็จะมีแผนที่ให้เราดูนะครับสำหรับคันนี้นะครับคันนี้มันเป็นสเปคของ UK มันจะไม่สามารถใช้งาน eSIM ในไทยได้ผมจะต้องต่อ Wi-Fi ไว้ด้วยถึงตัวแผนที่เนี่ยจะโหลดขึ้นมาให้เราดูนะครับแล้วก็ตรงนี้อันนี้จะเหมือนกันกับ Tesla เลยนะครับเขาจำลองรถรอบๆเราเนี่ยให้เห็นนะครับสามารถหมุนดูได้นี่มีรถบรรทุกอยู่ข้างๆนะครับซูมไม่ได้นะแต่ว่าหมุนดูได้นี่แล้วก็มีโชว์บอก By Spot นะครับเป็นสีส้มๆอยู่ตรงนี้บนหน้าจอคนขับก็มีนะครับโชว์เป็นสีส้มๆ By Spot แต่ว่าบน Head Up Display จะไม่มีบอกเดี๋ยวลองใช้ Adaptive Cruise Control นะครับสำหรับ Adaptive Cruise Control เนี่ยกดตรงปุ่มนี้ได้เลยนะครับกดตรงกลางลงไปมันก็จะเป็นเส้นคู่สีฟ้าๆขึ้นมานะครับแล้วก็มีสัญลักษณ์บอกตรงนี้ด้วยคือมันจะมีตัว Lane Centering นะครับช่วยให้รถเนี่ยอยู่ในกลางเลนนะแล้วก็ความเร็วที่เราเซตไว้ตอนนี้นะครับ64 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพิ่มความเร็วขึ้นไปนะครับให้ตามไปหาคันหน้าคันนี้นี่ดีมากเลยนะคะเพราะว่าตั้งแต่คุณคนขับเขาได้เข้ามานั่งเนี่ยเขาก็ยิ้มไม่หุบเลยตั้งแต่รถคันนี้เปิดตัวมานะครับก็รู้สึกชอบในรูปทรงของคันนี้นะแล้วก็ด้วยสีเหลืองของ Lotus เนี่ยมันจะค่อนข้างโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์มากเลยนะครับแล้วผมก็เคยคิดอยู่เหมือนกันว่าจะมีโอกาสได้นำมารีวิวให้ดูหรือเปล่านะครับในที่สุดวันนี้ก็เอามารีวิวให้ดูกันแล้วนะครับถือว่าเป็นโชคดีมากๆนะครับคันที่เราเอามารีวิวให้ดูเนี่ยก็เป็นรุ่นที่แรงที่สุดแล้วด้วยนะอันนี้เรามารีวิวให้ดูแบบขับใช้งานจริงเดินทางไปต่างจังหวัดนะส่วนวันนี้ที่เดินทางมา100 กว่ากิโลเมตรเนี่ยรถติดมาตลอดทางเลยนะครับคันนี้เป็น SUV ไฟฟ้าที่น่าจะแรงที่สุดในไทยแล้วนะ0 ถึง 100 กิโลเมตรใน 2.95 วินาทีเนี่ยวาร์ปของจริงเลยนะ 2.95 วาร์ปของจริงแล้วก็เดี๋ยวยังไงนะครับในคลิปนี้เราก็จะมีลองให้ดูนะครับในโหมดต่างๆเนี่ยความแรงของมันเป็นยังไงบ้างนะผมมีลองเล่น Track Mode ไปแค่นิดเดียวนะครับแค่เปลี่ยนไป Track Mode เนี่ยแล้วก็แตะคันเร่งเบาๆ
หัวนี่ฟาดเบาะเลยนะ เรียกว่าแรงจริง เห็นไหมคะยิ้มให้หุบจริง ๆ แล้วก็อยากจะบอกว่าตั้งแต่วันที่รับรถคันนี้มานะครับมันก็คือรถติดมากแล้วผมขับไปทางสุวรรณภูมินะ เพื่อจะวนกลับมาบ้านที่สุขุมวิทเนี่ยมันไหนๆก็ผ่านไปสุวรรณภูมิแล้วตรงโล่งๆเราลองแท็กโหมดสักหน่อยแล้วก็หยุดนะครับออกตัวด้วย Launch Control แท็กโหมดดึงจนมึนหัว สุดท้ายกลับบ้านไปไม่ได้ลองอะไรละเพราะว่ามึนหัวจากการ Launch Control ของคันนี้นะครับ ๆ สุดจริงแรงจริง แรงจริงผมลองใช้ฟังก์ชันที่สั่งการด้วยเสียงเนี่ยคือเราพูดสำเนียงไทยอ่ะเขารับคำสั่งได้ค่อนข้างดีเลยนะครับผมลองเล่นแล้วเดี๋ยวผมลองให้ดูคือเวลาที่เราจะสั่งงานด้วยเสียงนะครับมันจะมีตรงนี้เรากดตรงนี้ลงมานะครับ What would you like me to find for you now? Tell me the battery level The battery is currently at 65%. How far can I go Remaining travel distance is 271 kilometers. นี่บอกทั้งเปอร์เซ็นต์แบตที่เหลือแล้วก็บอกว่าจะวิ่งไปได้ไกลเท่าไหร่นะครับสำเนียงไทยชัดๆเลย Play USB music Okay, play USB music. Stop the music Okay, Thank you teacher of course. เป็นไงบ้างครับ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา ตอนนี้ขับมาได้169กิโลเมตรนะครับเดี๋ยวเราจะแวะที่ปั๊มก่อนขับมาตั้งนานวันนี้ยังไม่ได้แวะพักเลยนะครับก็อาจจะหาซื้ออะไรกินนิดหน่อยแล้วเราก็จะขับขึ้นมอเตอร์เวย์ M6 นะครับมาดูที่ระยะทางบนหน้าจอนะครับ169.5 กิโลเมตรความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่ 64.8 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ย 21.7 กิโลวัตต์เอาต่อ100กิโลเมตรนะครับถือว่าค่อนข้างน้อยสำหรับคันนี้นะครับปกติมันจะอยู่แบบ22-23ขึ้นไปนะแล้วก็อันนี้นะครับเป็นกราฟการใช้พลังงานช่วง100กิโลเมตรที่ผ่านมาช่วงหลังๆเมื่อกี้นะครับช่วงมวกเหล็กพวกนั้นมันจะมีขึ้นเนินแล้วก็ใช้พลังงานเยอะขึ้นมาหน่อยสุดท้ายเราก็วิ่งลงเนินมานะครับมันก็ต่ำลงมาแล้วสำหรับแบตเตอรี่ตอนนี้เหลืออยู่ที่ 64% นะครับระยะทางที่จะวิ่งได้เนี่ยอีก267กิโลเมตรจริงๆถ้าเราเอาระยะทางที่จะวิ่งได้ตรงนี้267มารวมกับ169กิโลเมตรตรงเนี้ยเอาปัดขึ้นไปเลยก็ได้อันนี้เป็น170ไปบวกกับ260นะครับก็ประมาณ436-437กิโลเมตรที่จะวิ่งได้นะครับอันนี้เป็นเครื่องวัดคาร์บอนไดออกไซด์สะสมภายในรถนะครับที่เราขับมามันใช้ความเร็วไม่ได้สูงสักเท่าไหร่นะอยู่ประมาณ 70-80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงสำหรับคันนี้นะครับระบบปรับอากาศเนี่ยเราเลือกตรงนี้ได้นะว่าจะเป็นออโต้หรือว่ารับอากาศข้างนอกเข้ามาอากาศหมุนเวียนภายในรถช่วงที่ขับมานะครับดูจากอากาศภายนอกแล้วก็ไม่ค่อยน่าเปิดให้มันรับเข้ามาสักเท่าไหร่ก็เลยเลือกให้มันเป็นอากาศหมุนเวียนภายในรถขึ้นมาถึง 5,000 เลยนะครับคือถ้ามันเยอะๆอย่างเงี้ยเราขับมันก็จะค่อนข้างเมื่อยล้านะผมเข้าใจว่าวันนี้เราใช้ความเร็วไม่ได้สูงก่อนหน้านี้ที่เปิดเป็นออโต้นะครับเขาก็ยังไม่ได้รับอากาศภายนอกเข้ามาทำให้ค่าตรงเนี้ยมันค่อนข้างสูงนะครับคันอื่นๆที่เราขับไปทางเชียงใหม่อันนั้นน่ะรถมันไม่เยอะนะเราจะใช้ความเร็วหลักๆอยู่ที่100-120กิโลเมตรต่อชั่วโมงคันที่มีระบบออโต้เนี่ยเขาก็จะมีช่วงที่รับอากาศภายนอกเข้ามานะครับเพื่อลดค่าคาร์บอนไดออกไซด์สะสมภายในรถนะครับที่ได้ยินอยู่ตอนนี้ไม่ใช่เครื่องเสียงเคฟนะครับคือมีรถบัสเขาจอดอยู่ข้างหลังแล้วก็เปิดเสียงดังมากนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยช่วงที่ขึ้นมอเตอร์เวย์ M6 นะครับก็น่าจะได้ลองความเร็วต่างๆนะแบบเป็นระยะให้ได้ดูค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานนะครับตรงนั้นน่าจะลดน้อยแล้วแหละก็อาจจะลองความเร็วเช่น120กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับว่าถ้าเราขับ120มันจะใช้ไฟสักเท่าไหร่ส่วนความเร็วประมาณ100กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยมันจะใช้ไฟอยู่ประมาณ21-22 กิโลวัตต์เอาต่อ100กิโลเมตรนะครับในคันนี้อันนี้เป็นค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานแบบที่บรรทุกน้ำหนักมาเพิ่ม200กิโลกรัมแล้วด้วยนะครับเรา
แล้วก็ตอนนี้สังเกตดูแอมเบียนไลท์ในห้องโดยสารนะครับโดยเฉพาะด้านหน้าตรงเนี้ยมันปรับเป็นสีขาวไว้ด้วยคือค่อนข้างสว่างเลย แต่ไม่แยงตานะ ใช่มันไม่แยงตาเพราะว่าแอมเบียนไลท์เขาเนี่ยมันจะอยู่ข้างในนะครับแล้วมันก็จะมีคอนโซลเนี่ยที่ยื่นมาปิดแสงมันจะอยู่สักเหมือนมันไม่ได้พุ่งเข้าตาเราเท่าไหร่แล้วก็ไม่สะท้อนกับกระจกด้วยนะครับตอนนี้เริ่มได้ใช้ความเร็วมากกว่า100กิโลเมตรต่อชั่วโมงบ้างแล้วนะครับเราอยู่บนมอเตอร์เวย์ M6 แล้วก็วันนี้รถค่อนข้างเยอะเลยนะตอนแรกผมคิดว่าขึ้นมาบนมอเตอร์เวย์ M6 เนี่ยรถจะน้อยลงเพราะว่าเมื่อ2อาทิตย์ก่อนเนี่ยก็มาเหมือนกันแล้วมันก็เป็นวันหยุดยาวเหมือนกันขับโล่งๆเลยนะครับวันนี้นี่แบบรถเต็มไปหมดเลยแล้วก็สำหรับ180กิโลเมตรที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้เวลาไปเกือบ3ชั่วโมงเลยนะครับตอนนี้เนี่ยเราขับอยู่ใน Drive Mode ที่เป็นโหมดทัวร์ค่ะก็จะเป็นโหมดทัวร์เนี่ยสำหรับรถรุ่นอื่นเนี่ยจะประมาณเป็นโหมดคอมฟอร์ตนะแล้วก็จะเห็นว่าที่หน้าจอเนี่ยมีภาพจำลองเนี่ยเป็นลมที่พัดผ่านตัวรถนะคะสะท้อนให้เห็นถึง aerodynamic ของตัวรถแล้วก็เป็นกราฟิกที่ดูแล้วเพลินมากเลยนะจะเห็นว่าลมเนี่ยผ่านจากทางหน้ารถเนี่ยแล้วก็ลอดผ่านช่องต่างๆแล้วก็ตัวเคิร์ฟของตัวรถนะคะผ่านไปทางด้านหลังทำมาดีมากเลยนะซึ่งพออยู่ในโหมดทัวร์เนี่ยลมเนี่ยจะทำเป็นสีเหลืองนะคะนอกจากโหมดทัวร์แล้วเนี่ยก็จะมีโหมด driving mode ให้เลือกอีก5โหมดนะคะรวมเป็น6โหมดมีโหมด track individual sport tour range แล้วก็ off road โดยถ้าเป็นรุ่น R เนี่ยจะมีโหมด track เพิ่มเข้ามานะครับในโหมด track เนี่ยถ้าเป็นรุ่น S จะไม่มีนะครับเดี๋ยวเราลองกดโหมดอื่นดูเลยนะถ้าเป็นโหมด sport เนี่ยภาพซิมูเลชันนะคะตัวลมเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นสีแดงดูแล้วแบบร้อนแรงขึ้นมาเลยนะแล้วก็จะให้ตัวรถต่ำลงมาอีก1ระดับนะครับเมื่อกี้มันจะอยู่ระดับ standard ในโหมดทัวร์พอเราเข้า sport ปุ๊บมันลงมา low แล้วก็ยังต่ำได้อีกถ้าเป็นโหมด range อันนี้ภาพเปลี่ยนเป็นสีเขียวโหมด range นี่ก็คือคล้ายๆกับโหมด eco ของคันอื่นนะคะตัว right height เนี่ยก็จะถูกปรับมาที่ lowest เพื่อให้อยู่ชิดกับตัวถนนมากขึ้นไปอีกแล้วก็เป็นการที่ทำให้รถเนี่ยประหยัดพลังงานมากขึ้นนะคะเพื่อเพิ่มระยะทางในการขับขี่ด้วยโหมด off road ภาพอันนี้ก็สวยอีกนะคือบอกเลยว่าภาพซิมูเลชันใน driving mode ของคันนี้เนี่ยสวยมากๆคือเป็นอันที่เชงชอบที่สุดแล้วอะนับตั้งแต่ที่เคยขับมาตัว off road นี่ก็จะเห็นว่าพื้นเนี่ยทำเป็นตารางนะคะแล้วก็มีความขรุขระโหมด track มาโอ้โหอันนี้สุดจริงโหมด track นี้ต้องบอกว่าแค่แตะคันเร่งลงไปเบาๆนี่มีหัวฟาดเบาะนะครับ อย่าละว่าแล้วเชียวคือในโหมดสปอร์ตอะรถมันแรงแหละเนาะใช่ไหมใช่ในโหมดสปอร์ตนะครับถึงจะแตะในความหนักเท่าๆกันกับเมื่อกี้ที่แตะหัวมันก็จะไม่ฟาดเบาะขนาดนั้นนะแต่แทร็กนี้แบบดึงแรงจริงๆเปลี่ยนโหมดก่อนนะคะเดี๋ยวมีคนแอบเหยียบคันเร่งอีกโหมด individual นะคะอันนี้จะเป็นลมแบบสีขาวนะให้ความรู้สึกอีกแบบหนึ่งนะอันเนี้ยเอาไว้ให้เราคอนฟิกค่าต่างๆได้เองที่ตรงนี้เราก็เลือกได้เนี่ยจะให้ช่วงล่างจะเป็นแบบไหนเป็นแบบทัวร์ที่จะแบบขับแล้วก็นุ่มสบายขึ้นมาหน่อยหรือว่าจะหนึบกระชับขึ้นมาอีกก็เป็นโหมดสปอร์ตนะครับแล้วก็จะเลือกพละกำลังของมอเตอร์เนี่ยจะให้เป็นแบบในโหมดไหนเป็นแบบในสปอร์ตหรือว่าเป็นแบบเรนจ์เนี่ยเราก็คอนฟิกได้เองก็ถือว่าคันนี้เนี่ยออกแบบมาให้เราสามารถที่จะเลือก driving mode ที่เหมาะกับสไตล์การขับขี่ของเราในหลายๆโอกาสเนี่ยเลือกได้เยอะมากเลยนะเดี๋ยวเรากลับไปโหมดเดิมที่เราใช้อยู่ว่าเป็นโหมดทัวร์คือคันเนี้ยน้ำหนักเกือบ3ตันนะน่าจะรวมที่เราบรรทุกน้ำหนักมาแล้วด้วยแต่เวลาที่กดคันเร่งลงไปเนี่ย
แม้แต่ขับในทัวร์โหมดนะครับมันพุ่งทะยานออกไปได้แบบไม่ได้เหมือนเราขับรถที่น้ำหนักเยอะขนาดนี้เลยส่วนหนึ่งก็คือด้วยพละกำลัง900แรงม้านะครับสุดยอดมากเลยเนี่ยแล้วขับเพลินๆนะถ้าไม่ได้มองความเร็วที่ Head Up Display นะครับมันจะขึ้นไปแบบ130 140แล้วก็ช่วงล่างของคันเนี้ยคือนิ่งดีมากๆเลยช่วงล่างดีมากเลยนะนุ่มกระชับใช่นี่123 นิ้วนะครับโหดมากคือรู้สึกว่านุ่มอ่ะมีความนุ่มไม่ย้วยแล้วก็กระชับดีมากเพราะว่าช่วงที่ขับมามันก็มีช่วงถนนขรุขระนะคะคือไม่มีอาการตึงตังเลยโดยช่วงล่างที่เป็น Air Suspension นะครับเป็นถุงลมก็ทำงานได้ค่อนข้างดีเลยตอนนี้ก็เข้ามาถึงที่ตัวเมืองโคราชแล้วนะครับอยู่หน้า Terminal 21ก็เจอรถติดหนักๆอีกแล้ววันนี้มาดูที่ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานนะครับอยู่ที่ 21.3 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ100 กิโลเมตรกับระยะทางที่วิ่งมา260 กิโลเมตรนะครับแล้วก็ตอนนี้แบตเราเหลืออีกตั้ง 46% ก็เกือบจะครึ่งหนึ่งเลยนะครับถ้าผมเอาระยะทางที่เหลือเนี่ยมาบวกกันเนี่ยมันได้ประมาณ440-450 กิโลเมตรแล้วก็ถ้าเราเอาค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานนะครับไปหารกับความจุของแบตที่ใช้ได้จริงคันนี้นี่จะอยู่ที่109 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับมันจะได้ถึง500 กิโลเมตรเลยนะครับเกือบ500 กิโลเมตรเลยถ้าขับแบบวันนี้นะครับที่มาโคราชเนี่ยเจอรถติดตลอดทางยันตรงแยกสระบุรีเลยก็ความเร็วใช้ได้อยู่ประมาณ80-90ไม่เกินนั้นแล้วก็บนมอเตอร์เวย์ M6 นะครับใช้ความเร็ว120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมาถึงโคราชแบตเหลือ 46% นะครับถือว่าเหลือเยอะนะขนาดว่าคันเนี้ยก่อนหน้านี้เราลองดูว่าโหมันกินไฟจังแต่ถ้าเราลองเทียบดูดีๆนะครับคันเนี้ย900 แรงม้านะแล้วกินไฟอยู่แค่ประมาณนี้เองถ้าไม่ได้ขับเร็วมากถือว่าจัดการพลังงานได้ดีอย่างมีประสิทธิภาพมากเลยนะขับเคลื่อน4ล้อด้วยใช่เวลาเทียบเนี่ยเราต้องดูตรงแรงม้านะครับเทียบกันคือบางคนเวลาเทียบนะอาจจะเอาราคาไปเทียบกันก่อนแต่แรงม้าเนี่ยในรถไฟฟ้ามันต่างกันกับรถสันดาปอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเราเทียบกันที่พละกำลังก็จะเห็นว่าโหรถไฟฟ้านี่ประหยัดกว่าพอสมควรเลยนะลองคิดดูครับถ้าเป็นขับรถที่เป็นรถสันดาป900 แรงม้ามาเนี่ยมันจะใช้พลังงานสักขนาดไหนอันนี้ลองคำนวณคร่าวๆนะครับไอ้ 21.3 กิโลวัตต์ชั่วโมงเนี่ยถ้าเราคิดเป็นต่อกิโลเมตรมันก็จะอยู่ประมาณ210 วัตต์ชั่วโมงต่อกิโลเมตรนะครับค่าไฟ1หน่วยก็คือ 1,000 วัตต์ชั่วโมงเนี่ยเราเอาไปหารนะก็ได้ประมาณ 4-5 กิโลเมตรเอาแบบชาร์จไฟแพงสุดๆเลยนะ9 บาทมันก็ตกกิโลเมตรแล้วแบบ2 บาทกว่าๆนะเต็มที่สำหรับรถ900 แรงม้าขับมาต่างจังหวัดนะครับใช่ถ้าในอดีต5 ปีที่แล้วนี่ทำไม่ได้นะใช่ถ้าเป็นรถน้ำมันที่พละกำลังขนาดนี้นะครับ 4-5 กิโลเมตรต่อลิตรนี่ก็ต้องมีแล้วเดี๋ยวนี้ลิตรแล้วก็49-50 บาทนะเกือบ50 บาทแล้วนะสำหรับเบนซิน97พรีเมียมนะครับคือถ้าเป็นรถที่แบบHigh Performance อย่างนี้จริงๆเนี่ยมันก็ต้องเติมน้ำมันตัวเบนซิน97อ่ะ 4-5 กิโลเมตรต่อลิตรก็ตกกิโลเมตรละ10 บาทเอาอย่างถูกเลยนะอันนี้2 บาท3 บาทนะครับสมมติขับแรงกว่านี้มาถึงที่พักที่โคราชแล้วนะครับเราขับมาทั้งหมด265 กิโลเมตรความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่64 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 21.3 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ100 กิโลเมตรนะครับสำหรับแบตเตอรี่ที่เหลือนะครับเหลืออยู่ 45% ระยะทางที่จะวิ่งได้เนี่ยโชว์ว่าเหลืออีก186 กิโลเมตรเมื่อวานที่ขับมาถึงเรามีแบตเตอรี่เหลืออยู่ 45% นะครับแล้วก็เช้าเนี่ยผมขับมาเข้ามอเตอร์เวย์ M6 แบตเตอรี่ลดเหลือ 41% เดี๋ยวผมจะขับไปสักครึ่งทางมอเตอร์เวย์ M6 แล้วก็ขับกลับมาที่โคราชนะครับตั้งใจว่าจะให้แบตมันเหลือเปอร์เซ็นต์น้อยๆเพื่อที่จะดูว่าอิเล็กทราเนี่ยไปชาร์จกับตู้300 กิโลวัตต์ของ PEA ได้กำลังไฟสูงสุดที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็ระยะทางรวมตอนนี้อยู่ที่280 กิโลเมตรนะครับเมื่อคืนที่ขับมาโคราชเนี่ยเราก็เจอรถเยอะตลอดทางเลยแล้วก็เช้านี้นะครับบนมอเตอร์เวย์ M6 ได้เจอถนนโล่งๆบ้างแล้วก็ผมจะลอง
ขับความเร็วสูงขึ้นมาหน่อยนะครับสักประมาณ120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยเส้นทางเนี่ยผมว่ามันจะเป็นเนินบ้างนะเป็นขึ้นลงเนินสังเกตว่าตอนนี้ผมขับได้ค่าเฉลี่ย110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยการใช้พลังงานมันสูงกว่าปกตินะครับอยู่ที่30 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ100 กิโลเมตรเลยตอนนี้ก็อยู่ที่สถานีชาร์จ PEA Vota อู่เชิดชัยแล้วนะครับผมขับเป็นระยะทางประมาณ92 กิโลเมตรนะแล้วก็ตอนนี้แบตเตอรี่เราเหลือ 8% สำหรับระยะทาง92 กิโลเมตรเนี่ยครึ่งแรกเนี่ยใช้ความเร็วประมาณ120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็ช่วงหลังที่ขาขับกลับมาเนี่ยผมลองใช้ความเร็วสูงๆเลยนะตัวเลขค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานก่อนหน้านี้มันขึ้นไปสูงถึงประมาณ33 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ100 กิโลเมตรเลยนะครับใช้เวลาชาร์จไปแค่3 นาทีนะครับจากแบตเตอรี่ 7% เนี่ยขึ้นมาที่ 20% สำหรับกำลังไฟที่รับได้สูงสุดบนหน้าจอรถนะครับอยู่ที่280 กิโลวัตต์ส่วนถ้าดูจากในแอปเนี่ยจะอยู่ที่284ถึง285 กิโลวัตต์นะครับชาร์จมาแล้ว10 นาทีนะครับจากแบตเตอรี่ประมาณ 7% เนี่ยขึ้นมาที่ 46% ก็เกือบ 40% สำหรับกำลังไฟตอนที่เราชาร์จอยู่ตอนแรกมันขึ้นไปที่285 กิโลวัตต์นะครับบนหน้าตู้มันจะดรอปเหลือประมาณ230 กิโลวัตต์ช่วงก่อน 30% นะครับแล้วก็เนี่ยเมื่อกี้มันลงไปเหลือ40 กิโลวัตต์นะครับอาจจะเพราะว่าตัวแบตเตอรี่เนี่ยความร้อนมันสูงขึ้นมันก็เลยดรอปกำลังไฟลงชั่วคราวแล้วมันก็กลับขึ้นมาใหม่แล้วครับ240 กิโลวัตต์เพิ่มขึ้นมา246แล้ว247นะครับตอนนี้เมื่อกี้ช่วงที่มันดรอปลงไปต่ำกว่า50 กิโลวัตต์นะครับก็เป็นเวลาไม่ถึง1 นาทีนะที่ผมสังเกตอยู่เนี่ยช่วงตอนที่มันชาร์จได้10 นาทีนะครับมันมีดรอปกำลังไฟลงไปแล้วก็อันนี้นาทีที่11แล้วกลับขึ้นมา248 กิโลวัตต์ชาร์จมาแล้ว20 นาทีแบตเตอรี่ขึ้นมาเป็น 66% นะครับได้เพิ่มมาแล้วประมาณเกือบ 60% แล้วก็เท่าที่ผมสังเกตเนี่ยการชาร์จไฟของคันนี้นะครับคิดว่าช่วงที่เป็นแบตเตอรี่ร้อนๆเนี่ยมันจะดรอปกำลังไฟลงไปให้เหลือประมาณ40 กิโลวัตต์จะอยู่แถวๆนั้นประมาณ1 นาทีแล้วก็จะกลับขึ้นมาที่200 กว่ากิโลวัตต์นะครับอันนี้แบตเตอรี่มันสูงขึ้นมาที่ 67% แล้วกำลังไฟมันเลยขึ้นมาสูงสุดแถวๆประมาณ180ถึง200 กิโลวัตต์แต่ช่วงก่อนหน้านี้นะครับที่ผมได้ถ่ายให้ดูเนี่ยมันจะกลับลงไป40 กิโลวัตต์แล้วก็กลับขึ้นมาประมาณ250 กิโลวัตต์ขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ที่ชาร์จอยู่นะครับว่าเปอร์เซ็นต์นั้นอ่ะมันรับกำลังได้สูงสุดที่เท่าไหร่ตอนนี้ที่ 68% เนี่ยและยังกลับมารับกำลังไฟสูงสุดได้ถึงเกือบ190 กิโลวัตต์เลยระหว่างที่เราชาร์จแบตอยู่นะครับช่อง Active Grill ด้านหน้าเนี่ยก็จะเปิดรับอากาศนะครับแล้วก็จะได้ยินเสียงพัดลมดูดอากาศเข้าไปเนี่ยค่อนข้างดังเลยให้ดูอุณหภูมิรอบๆตัวรถระหว่างที่เราชาร์จไฟนะครับตรงบริเวณซุ้มล้อเนี่ยก็จะมีลมร้อนนะครับที่ระบายออกมาบริเวณช่วงนี้แต่เป็นลมที่ออกมาไม่ค่อยแรงเลยนะครับมีแค่แบบลมร้อนออกมานิดหน่อยอุณหภูมิบริเวณนี้ก็จะอยู่ประมาณ49 องศานะครับแล้วก็ดูที่ด้านหน้าเวลาที่เราชาร์จแบตเนี่ยไอตัวช่อง Active Grill Shutter ตรงนี้ก็จะเปิดนะครับแล้วก็ดูดอากาศเข้าไประบายอยู่ด้านในนะตอนนี้ที่เราจอดเนี่ยจอดตากแดดแล้วก็ชาร์จแบตอยู่ด้วยนะครับบริเวณที่มันเป็นสีดำๆเนี่ยตรงนี้จะเห็นว่าอุณหภูมิมันจะสูงกว่าตรงอื่นเพราะว่ามันดูดแสงแดดเข้าไปนะครับเนี่ย51 องศาแต่ตัวรถที่เป็นสีเหลืองๆเนี่ยอุณหภูมิอยู่ที่ 42-43 องศานะครับ
บตเตอรี่ 78% เนี่ยรับกำลังไฟได้สูงถึง 158 กิโลวัตต์เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับกำลังไฟเนี่ยจะเริ่มช้าลงจริงๆช่วงที่พ้น 84% ไปนะครับมันจะดรอปลงต่ำกว่า 60 กิโลวัตต์ถ้าเป็นการเดินทางไกลเนี่ยเราชาร์จถึงแค่ 84% ก็พอแล้วนะครับกำลังไฟดรอปลงแล้วนะครับพอขึ้น 85% เนี่ยดรอปลงมาเหลือที่ 53 กิโลวัตต์ตั้งแต่แบตเตอรี่เกิน 85% ขึ้นมานะครับกำลังไฟเนี่ยก็จะดรอปต่ำกว่า 50 กิโลวัตต์แล้วถ้าเราเดินทางไกลแล้วก็ต้องการทำเวลานะครับก็ชาร์จถึง 85% ก็พอแล้วก็ค่อยไปชาร์จต่อสถานีหน้านะเพราะว่าคันนี้เป็นเทคโนโลยีแบต 800 โวลต์นะครับคือเราไปชาร์จที่ปตทเนี่ยถ้าชาร์จคันเดียวก็ได้สูงเกิน 100 กิโลวัตต์นะครับใช้เวลาชาร์จไป 30 นาทีได้แบตเตอรี่กลับคืนมา 80% ถ้าเราขับช้าๆไปเรื่อยๆ 1% เราจะวิ่งได้ 4 กิโลเมตรก็เอา 4 เนี่ยคูณ 80 จะวิ่งได้ต่ออีก 320 กิโลเมตรหรือคำนวณแบบให้มันน้อยๆเลยนะครับเราชาร์จ 30 นาทีเนี่ยแล้วเราจะขับต่อด้วยความเร็วสูงๆนะครับต้องขับด้วยความเร็วสูงจริงๆนะมันก็จะวิ่งได้ 200 กิโลเมตรถ้าคำนวณจากค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานแบบสัก 33-35 กิโลวัตต์เอาต่อ 100 กิโลเมตรนะครับเชงมาลองขับบ้างนะคะตอนนี้เนี่ยก็ปรับตำแหน่งของเบาะแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยในตำแหน่งที่รู้สึกว่าโอเคกำลังพอดีเรียบร้อยนะคะก็จะเห็นว่าเบาะเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยสามารถที่จะเลื่อนขยับเข้าไปใกล้กว่านี้ได้อีกนะคะเพราะฉะนั้นคนที่สูง150เซนหรือว่าน้อยกว่านั้นอีกหน่อยนึงเชงว่าก็ไม่น่ามีปัญหาแล้วก็ตัวพวงมาลัยเองเนี่ยก็สามารถปรับขึ้นลงนะคะได้ง่ายเลยนะคะก็จะมีปุ่มอยู่ตรงนี้ขึ้นลงนะคะแล้วก็ยืนออกยืนเข้าอันนี้ก็สะดวกมากนะคะเป็นระบบไฟฟ้าเข้าใจง่ายแถมปรับได้ถึง4ทิศทางเลยนะคะตัวกระจกมองหลังแล้วก็กระจกข้างเนี่ยก็สามารถปรับให้อยู่ในองศาที่ใช้งานได้จริงนะคะสำหรับคนตัวเล็กนอกจากนี้เนี่ยเราไม่ได้มาแค่2คนนะคะเราบรรทุกถุงปูนมาด้วย200 กิโลกรัมก็จะอยู่ในห้องโดยสารส่วนหนึ่งแล้วก็อยู่ที่ท้ายรถอีกส่วนหนึ่งตรงนี้นะครับเดี๋ยวแอปเปิดให้ดูนิดนึงนี่นะครับเราไม่พลาดที่จะนำน้ำหนัก200 กิโลกรัมมาด้วยนะครับสำหรับช่อง CG Go โอเคค่ะก็สำหรับแฟนๆที่ถามว่าถุงปูนอยู่ไหนก็อยู่นั่นนะคะอันนี้นะครับลักษณะของคนที่เพิ่งขับรถคันนี้ครั้งแรกมันจะรู้สึกว่าเอ้ยรถมันใหญ่ๆนะใช่ยังต้องกะระยะด้านหน้ารถกันอีกทีหนึ่งนะเพราะว่าเพิ่งได้ลองขับเลยคันนี้นะคะเวลาที่เปลี่ยนจาก parking นะคะไปเป็นเกียร์ D หรือเกียร์ R เนี่ยตัว safety belt เขาก็จะมีการดึงให้กระชับขึ้นนะคะตัวจังหวะการดึงเนี่ยถือว่าสมูทดีนะคะก็คือรู้สึกว่ากระชับขึ้นแต่ว่าไม่ได้ดึงตึงจนแน่นอึดอัดนี่ช่วงนี้เราวิ่งผ่านนะครับเป็นภูเขาอยู่ทั้ง2ด้านสวยมากเลยนะคะวิวเส้นนี้เป็นไงบ้างเนี่ยขับมาตั้ง 40-50 กิโลแล้วอ๋อถือว่าคันนี้นี่ยิ่งวิ่งทางตรงๆหรือว่าทางโค้งเล็กน้อยนะคะทำความเร็วขึ้นไปที120 130 140เงียบๆนิ่งๆเลยนะคะถ้าไม่ได้ก้มมาดู head up display นี่แบบโหไปแล้วเหรอ135 ถือว่าเขาขับแล้วนิ่งจริงๆเชงลองมา2โหมดนะคะ drive mode เนี่ยโหมด sport กับโหมดทัวร์คือโดย default เนี่ยจะเป็นโหมดทัวร์นะคะก็รู้สึกว่าเป็นโหมดที่ขับค่อนข้างง่ายนะคะแต่เวลาที่เร่งคันเร่งเพื่อที่จะแซงเนี่ยความเร็วก็มาตามใจสั่งเลยนะคะ905แรงม้าของจริงส่วนโหมดสปอร์ตเนี่ยเวลาเหยียบคันเร่งเนี่ยก็จะความเร็วเนี่ยก็จะมาเร็วขึ้นอีกนิดนึงด้วยนะก็ยังเป็นความเร็วที่รู้สึกว่ายังขับไม่ยากนะคะสำหรับคนที่เวลาเหยียบคันเร่งเนี่ยไม่ได้ลงน้ำหนักเยอะๆคือเชคเนี่ยจะเป็นสไตล์ค่อยๆเพิ่มน้ำหนักเท้าเวลาเหยียบคันเร่งนะคะก็ยังถือว่าแม้ว่าแรงม้าจะเยอะมากเนี่ยก็ยังสามารถขับได้สมูทสำหรับเรื่องของน้ำหนักพวงมาลัยนะคะตอนนี้เชงขับอยู่โหมดสปอร์ตนะคะน้ำหนักเนี่ยก็ค่อนข้างหนักแต่เชงรู้สึกว่าโอเคนะคะมีความมั่นใจในการควบคุมพวงมาลัยรถที่ใหญ่เนี่ยก็จะมีจังหวะที่รู้สึกว่าเรายังต้องทำความคุ้นชินกับตัวรถนะเพื่อให้รถเนี่ยอยู่กลางเลนโดยรวมแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าเถอะทะเว่อร์เลยนะคะแต่ใหญ่กว่าที่ปกติขับเนี่ยแน่นอนนี่การเข้าโค้งที่ความเร็ว110นะคะสมูทและชิลมากนะความรู้สึกคือเหมือนขับอยู่ที่ประมาณ70เขาคอนฟิกมาดีจริงๆรวมไปถึงช่วงล่างด้วยนะเพราะว่าเส้นนี้เนี่ยมันก็จะมีช่วงที่ถนนเนี่ยเป็นเวฟคลื่นเล็กๆไปเรื่อยๆนะคะคือไม่ได้ทำเรียบไปเลยอ่ะข
คันนี้เนี่ยก็รู้สึกว่ามีความนุ่มกระชับตัว Air Suspension ของเขานี่ทำหน้าที่ได้ดีเลยค่ะอย่างตอนนี้ที่ขับอยู่นะคะโม้ไปด้วยเนี่ยก็ความเร็วที่103แล้วนะคะคือคันนี้ต้องบอกนะครับถ้าเราไม่ดูที่ความเร็วอ่ะเผลอๆมันขึ้นไปได้140 150มันจะเหมือนเราขับคันอื่นอยู่ที่ความเร็วประมาณ110 120เองนะครับนี่คือช่วงเข้าโค้งด้วยนะเข้าโค้งที่ความเร็ว135เนี่ยมันสมูทมากๆแล้วก็ไม่รู้สึกหวาดเสียวเลยนะคะคือรู้สึกว่าควบคุมได้ใน Electra R เนี่ยจะได้เป็นตัวอิเล็กทรอนิกส์แอนตี้โลบาร์มาด้วยนะตัวกันโค้งที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับคือผมได้ลองใช้ดูนะเมื่อเช้าที่บอกว่าขับให้แบตเหลือน้อยเนี่ยลองเข้าโค้งดูโอ้โหทำได้ดีมากๆเลยอะเวลาเราเข้าโค้งตัวรถมันแทบจะไม่มีอาการโครงเลยนะเรียกว่าไม่มีอาการโครงเลยแหละมันไปแบบใช่นิ่งๆไปเลยแล้วเมื่อกี้ค่ะเราเพิ่งผ่านช่วงถนนที่แบบว่าคล้ายๆกึ่งหลังเต่าแล้วนะแบบเป็นคลื่นลูกใหญ่อย่างนี้เลยแล้ววิ่งมาที่ความเร็ว120 ถึง 130เนี่ยไม่มีอาการบั๊มอย่างนี้เลยนะเมื่อกี้สมูทมากโดยปกติแล้วก็ควรจะขับด้วยความเร็วภายใต้ที่กฎหมายกำหนดนะคะอันนี้ก็ทดสอบช่วงสั้นๆในช่วงจังหวะที่ไม่ได้มีรถอยู่ด้านหน้าหรืออยู่ด้านหลังนะคะเพราะวันนี้เราขับมาตั้งนานนะครับรถค่อนข้างเยอะมากเลยเนี่ยเพิ่งได้ลองช่วงเมื่อกี้แหละใช่พรุ่งนี้ยังเป็นวันหยุดอีก1 วันนะครับแต่วันนี้รถขับกลับเยอะมากเลยขามานี่กว่าจะได้ขับความเร็วระดับ120นี่ต้องมาขึ้นมอเตอร์เวย์ M6 นะครับเพราะว่ารถเยอะตลอดทางใช่จากกรุงเทพมาถึงสระบุรีนี่รถเยอะมากเลยแล้วก็เมื่อเช้าเนี่ยหลังจากที่ผมได้ลองขับความเร็วสูงนะโอ้โหต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆเมื่อวานเราขับมาแบบโอ้โหรถ905แรงม้าแต่ขับอยู่80-90อ่ะ สำหรับค่าความดังเสียงภายในห้องโดยสารนะครับตอนนี้เราใช้ความเร็วที่120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วเดี๋ยวผมให้ดูค่าความดังเสียงนะครับขนาดว่าเราขับอยู่บนถนนที่เป็นคอนกรีตนะครับเสียงภายในห้องโดยสารเนี่ยค่อนข้างเงียบเลยเพราะว่ากระจกรอบคันนี่เป็นอะคูสติกกลาสนะครับเป็นกระจก2 ชั้นถ้าผมเทียบกับคันอื่นๆเนี่ยเวลาที่เราขับบนถนนคอนกรีตเนี่ยความดังเนี่ยมันจะเกิน65เดซิเบลขึ้นไปนะครับเมื่อกี้ที่ผมถ่ายให้ดูนี่ความเร็ว120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงความดังของเสียงยังอยู่65แล้วก็ต่ำกว่า65เดซิเบลลงมาอีกสำหรับคราวนี้เราไม่ได้ขับไปเชียงใหม่นะครับมาทางโคราชก็เลยจะแวะมาขับขึ้นแล้วก็ลงเขาใหญ่นะครับที่เราจะขับขึ้นเขาใหญ่เนี่ยไม่ได้จะลองว่ามันจะขึ้นไหวหรือเปล่าแต่จะดูในตอนที่เราขับลงนะครับว่าเวลาเราขับลงเขาเนี่ยคันนี้เราใช้รีเจนเช่นเราใช้รีเจนเลเวล3แล้วก็มาวัดดูอุณหภูมิที่จานเบรกนะครับว่ามันจะอุณหภูมิสูงขึ้นสักขนาดไหนแล้วก็ตอนนี้ผมจอดอยู่บริเวณข้างทางนะครับมันก็จะมีรถขับผ่านไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะให้ดูที่จอด้านหน้าคนขับนะครับตรงนี้มันจะมีเตือนเราด้วยนะครับถ้าเวลาที่มีรถวิ่งผ่านมาเนี่ยนี่ครับให้เปิดประตูอย่างระมัดระวังนะทีนี้ถ้าผมกดเปิดประตูมันเปิดออกไม่ได้นะครับช่วงที่เมื่อกี้มีรถวิ่งมาเดี๋ยวผมลองดูใหม่อีกทีนะครับดูตรงนี้รถมาละผมกดเปิดประตูเนี่ยมันจะไม่ออกไปนะครับดันยังไงก็ไม่ออกต้องกดอีกทีตอนที่รถผ่านไปแล้วนะครับทีนี้เทียบดูกับตอนนี้ไม่มีรถมาแล้วกดเปิดได้แล้วพอมีรถวิ่งมาก็จะลองเตือนอันนี้ประตูดูดนะครับเราแค่ดึงเข้ามาใกล้ๆมันก็จะปิดเข้ามาให้แน่นเองตอนนี้แบตเตอรี่เรามี 29% นะครับแล้วก็ระยะทางที่จะวิ่งได้เนี่ยเหลืออีก120 กิโลเมตรขับขึ้นเขาใหญ่โดยใช้โหมดทัวร์นะครับรถคันนี้คันค่อนข้างกว้างนะครับพอมาขับถนนที่แคบๆอย่างเงี้ยเวลาเรามองที่กระจกมองข้างทั้ง2ด้านเนี่ยรถแทบจะเต็มพอดีเลยนะครับระหว่างเส้นก
กลางแล้วก็เส้นทางด้านซ้ายมือช่วงนี้เป็นช่วงที่ขึ้นเนินแล้วนะครับขับขึ้นเนินนี่ไม่ได้เหมือนขึ้นเนินนะครับเราแตะคันเร่งเบาๆเนี่ยในโหมดทัวร์เนี่ยรถก็เคลื่อนตัวออกไปได้เหมือนเราวิ่งอยู่บนทางราบเลยนะครับต้องบอกว่าคันนี้แค่ขับทางราบเนี่ยมันก็แรงสุดๆอยู่แล้วขับคันนี้ต้องคอยระวังนะครับถ้าไม่ได้มองบน Head Up Display เนี่ยเราจะขับขึ้นไปถึง140 150แบบไม่ทันตั้งตัวเลยนะยิ่งใครปิด Head Up Display นะครับเราไม่ได้เอาตาลงมามองตรงความเร็วตรงเนี้ยผมว่ายังไงก็ขับเกินแน่ๆเวลาขับบนทางด่วนหรือมอเตอร์เวย์นะครับเพราะว่าตัวรถเนี่ยค่อนข้างนิ่งเราขับที่ความเร็ว140 150นี่มันเหมือนกับว่าเราขับอยู่แค่ความเร็ว100ในรถคันอื่นๆนะครับเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเป็นโหมดเลนจ์ดีกว่าเอาแบบขึ้นด้วยโหมดประหยัดเวลาขึ้นด้วยโหมดเลนจ์อันนี้จะรู้สึกว่ามันตื้อๆลงมาอีกนิดนึงนะครับเราจะต้องเหยียบคันเร่งลงไปลึกกว่าเดิมตอนที่ใช้โหมดเลนจ์ในทางราบๆนะครับอันนั้นอ่ะมันก็ยังรู้สึกว่าแรงอยู่นะถึงแม้จะเป็นในโหมดเลนจ์คือเท้าเราจะต้องแตะคันเร่งลึกกว่าเดิมอีกนิดนึงนะครับไม่ใช่ว่าแบบว่าต่างกันแบบโหต้องเหยียบลงไปลึกมากแต่สิ่งที่ต้องคอยระวังนะครับเพราะว่ารถเรามันคันใหญ่มากวิ่งถนนแคบๆแบบนี้ก็มีเสียวเหมือนกันนะเวลาที่สวนกันกับรถคันใหญ่ๆเนี่ยครับตรงนี้ทางค่อนข้างชันนะครับนี่เราลองขึ้นด้วยโหมดเลนจ์เลยนะง่ายๆสบายๆนะครับทีนี้ลองเทียบกันกับโหมดข้ามไปโหมดสปอร์ตเลยดีกว่าโหมดทัวร์มันก็ขึ้นง่ายอยู่แล้วแหละแต่ลองสปอร์ตไปเลยเราเว้นระยะห่างจากคันหน้านิดนึงนะครับด้านหลังก็ไม่ได้มีรถตามมาด้วยแล้วถ้าเราสมมติเรายกเท้าออกจากคันเร่งตรงเนินชันโอ้ยคันนี้จอดเลยนะครับรถไม่ได้ไหลขึ้นเนินชันก็คือลดความเร็วลงจนหยุดสนิทเลยเนี่ยในโหมดสปอร์ตนะครับแตะคันเร่งเบาๆก็พุ่งขึ้นมาที่ความเร็ว50เลยนะโค้งนี้เราก็จะเป็นเหมือนชันขึ้นอีกนิดนึงแตะคันเร่งเบาๆนะครับในโหมดสปอร์ตผมว่าสำหรับคันนี้นะครับขับโหมดทัวร์ก็พอละเส้นทางเขาใหญ่นี้นะครับมันเป็นทางชันก็จริงนะครับแต่ก็ไม่ได้ชันหนักขนาดทางพวกภาคเหนือนะครับอย่างเช่นอ่างขางที่ผมไปประจำเนี่ยเส้นทางนี้ก็สำหรับใครที่อยากจะลองขึ้นเขาก็มาซ้อมทางนี้ก่อนก็ได้นะครับไม่ได้ชันมากแล้วก็สามารถทดลองการลงเขาการใช้เบรกเวลาที่ขับลงเขาได้นะมันเป็นทางลาดชันแล้วก็ยาวลงไปเรื่อยๆนี่ในคันนี้เนี่ยระบบที่คอยแจ้งเตือนนะครับว่าเราเหนื่อยล้าเนี่ยมันจะชอบเตือนขึ้นมาบ่อยๆนะอย่างเช่นเวลาที่ขับแล้วมีแดดแยงตาเนี่ยแล้วตาเราแบบรีมันก็จะเตือนบ่อยมากเลยนึกว่าเราง่วงนอนนะนี่ก็ขึ้นมาถึงจุดชมวิวแล้วนะครับวันนี้นี่อากาศกำลังดีนะครับช่วงกลางวันเนี่ยแดดร้อนมากๆ
แล้วก็ตอนเนี้ยท้องฟ้าก็ค่อนข้างปลอดโปร่งนะครับเมฆก็มีไม่ได้เยอะมากนี่นะครับนี่เส้นทางนี้มีโค้งให้ได้ลองคันนี้นี่ถ้าได้ขับโค้งทางภาคเหนือผมว่าน่าจะสนุกมากเลยนะแล้วก็เป็นรถ SUV ด้วยเราก็ขับเที่ยวทางภาคเหนือได้สบายใจหน่อยนะครับสิ่งที่ต้องระวังก็คือยางนะครับที่แก้มบางปกตินะถ้าเวลาเราขับ SUV ที่มันสูงหน่อยแล้วเข้าโค้งเราจะรู้สึกถึงอาการโค้งนะแต่คันเนี้ยที่มันมีตัวอิเล็กทรอนิกส์แอนตี้โลบาร์นะครับตัวกันโค้งที่เป็นไฟฟ้าเขาทำได้ดีจริงๆนะครับเราเข้าโค้งนี่มันตัวรถนี่มันรู้สึกนิ่งมากๆลองโค้งหน้านี้นะครับความเร็ว60ตอนนี้แบตเหลือ 23% นะครับทางเรียบๆแล้วก็โค้งเยอะแบบนี้นะครับรถช่วงล่างดีๆนี่ขับเข้าโค้งได้สนุกเลยนะแล้วก็ผมไปลองนั่งทางฝั่งผู้โดยสารนะครับความรู้สึกก็ไม่ต่างจากฝั่งคนขับเลยนะเวลาที่ขับความเร็วสูงๆอ่ะมันก็รู้สึกว่ารถคันเนี้ยมันนิ่งดีมากจนนึกว่าขับอยู่ความเร็วไม่ได้สูงมากนะครับอย่างเช่นตอนที่เชงขับ120 130ผมนั่งอยู่ฝั่งผู้โดยสารอ่ะมันเหมือนกับขับอยู่ประมาณ90-100นะเดี๋ยวเราคงจอดตรงจุดชมวิวด้านหน้านี้แล้วก็ขับลงนะครับอันนี้เราแค่มาลองขึ้นทางลาดชันแบบไม่ได้ชันมากแล้วก็ดูการรีเจนการใช้เบรกช่วงที่ขับลงดูวิวรอบๆบริเวณที่จอดรถนะครับเขาใหญ่เนี่ยผมก็ไม่ได้มาน่าจะมากกว่าปีแล้วนะครับวันนี้เรามาถึงช่วงเย็นๆแล้วก็ทั้งแสงแล้วก็ต้นไม้นะบรรยากาศกำลังดีเลยช่วงนี้เป็นหน้าฝนด้วยก็เขียวไปหมดเลยนะครับตอนนี้เราก็จะขับลงแล้วนะครับเมื่อกี้ก่อนที่เราจะขับออกมาจากจุดที่จอดแวะชมวิวนะแบตเตอรี่มี 22% นะครับเดี๋ยวเราดูว่าลงไปถึงเนี่ยแบตจะเพิ่มมาเป็นกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ระบบเตือนให้พักเตือนอีกแล้วนะครับบนหน้าจอเนี่ยเราเพิ่งขึ้นรถมาแป๊บเดียวเองถ้ามันเห็นว่าเราตาแบบลีเมื่อไหร่นะครับเตือนเลย6:40 นาทีตรงนี้มันก็ยังไม่ได้มืดมากนะแล้วผมเปิดตัวไฟหน้าที่เป็นไฟสูงอัตโนมัติไว้นะครับช่วงที่มันเข้าไปตรงต้นไม้เยอะๆมันจะมืดเนี่ยไฟสูงก็ติดขึ้นมานะครับแล้วก็ติดแบบเป็น Matrix LED นะครับก็จะแบบดับในส่วนที่เป็นคันหน้าแล้วก็จะส่องออกไปทางด้านข้างๆนะครับติดขึ้นมานะครับความเร็วที่ขับอยู่ตอนนี้ก็คือ43 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตัวออโต้ไฮบีมเนี่ยก็ทำงานได้นะครับมันจะส่องออกไปด้านข้างด้านนู้นเราจะเห็นที่เป็นไฟสูงติดขึ้นมานะครับนี่ส่องออกไปด้านข้างทางถ้าเป็นช่วงกลางคืนมืดๆเนี่ยก็ช่วยเราได้เยอะนะเราเห็นออกไปข้างทางเผื่อว่าอย่างเช่นเราขับเส้นทางแบบนี้เมื่อกี้จุดที่ผ่านมาก็มีลิงนะครับมาอยู่เต็มสองข้างทางถ้าไฟส่องออกไปด้านข้างถนนเนี่ยให้เราได้เห็นก่อนเราก็ขับรถได้อย่างปลอดภัยนะครับหลังจากขับผ่านจุดชมวิวสุดท้ายนี้มานะครับก็จะเริ่มเป็นทางลาดชันลงเรื่อยๆแล้วตอนนี้ผมตั้งรีเจนไว้ที่เลเวล 3นะครับแล้วก็ขับลงในโหมดทัวร์ช่วงที่ชันๆนี้นะครับเวลาเรายกเท้าออกจากคันเร่งเนี่ยก็จะเห็นแท็บรีเจนนะครับจะอยู่ด้านซ้ายมือของความเร็วนะตัวไฟหน้าเนี่ยเขาเป็น Matrix LED นะครับ
ก็จะใช้วิธีดับสว่างในบางจุดเอาแต่ว่าจะไม่ได้เป็นแบบ adaptive นะครับที่หันซ้ายหันขวาผมลองขับดูบริเวณช่วงหมู่บ้านเวลาที่เราหักพวงมาลัยซ้ายขวาเนี่ยไฟมันจะไม่ได้เอียงซ้ายขวาตามแต่ถ้าเวลาเราเลี้ยวโค้งนะครับมันจะมีไฟ cornering light คอยส่องนะครับเนี่ยเวลาผมหักพวงมาลัยขวาก็จะมีไฟที่ส่องออกไปทางด้านขวาช่วงที่เราขับอยู่ตรงนี้นะมันไม่มีรถคันด้านหน้าที่วิ่งอยู่นะครับทีนี้โอ้นี่ไงโอ้ยเดี๋ยวนะครับเมื่อกี้มีลิงตัวเล็กๆเราต้องระวังนะน่าจะไปแล้วโอเคเราเปิดดูกล้องรอบคันเป็นช่วงทางลาดชันลงเขานะครับแล้วมันค่อนข้างมืดมากขนาดว่าไฟสูงเนี่ยส่องนำไปก่อนเมื่อกี้ยังเกือบมองไม่เห็นเพราะว่าหน้ารถนะครับมันทิ่มลงเนี่ยถึงไฟสูงจะทำงานเนี่ยบางทีมันก็ยังแหงนไปไม่พอนะที่จะได้เห็นระยะไกลๆแล้วก็สำหรับระดับของไฟหน้านะครับคันนี้ก็จะเป็นการปรับระดับแบบอัตโนมัตินะจะไม่มีปุ่มให้เราปรับชดเชยนะครับก็คือคันนี้นะครับถ้าสมมุติเราบรรทุกหนักมากจริงๆจนด้านท้ายเนี่ยมันกดลงไปแล้วหน้ายกตัวระบบปรับมุมของไฟหน้าเนี่ยเขาก็จะปรับชดเชยให้อัตโนมัตินะครับนี่เห็นเลยนะครับเห็นไหมครับอ๋อวิ่งไปมาให้เห็นเลยเนี่ยจะเว้นพื้นที่ตรงกลางไว้เป็นสี่เหลี่ยมนี่นะครับนี่ช่วงทางโค้งดูไฟ Matrix LED ครับเราขับใช้ความเร็วอยู่ที่40กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับอันนี้ที่ความเร็วต่ำไฟสูงก็ทำงานได้ตามปกติเลยนะดูนะครับผมขับเข้าไปใกล้ๆให้ดูเนี่ยสังเกตดูด้านข้างของรถคันข้างหน้านะครับทางต้นไม้ทางซ้ายมือเนี่ยไฟส่องนำไปก่อนเลยนะครับดูจากเส้นทางช่วงที่เราขับลงนะเมื่อกี้มันก็มีทางลาดชันลงมานะครับแต่เนี่ยพอตรงเนี้ยที่เราขับมาสักพักเนี่ยมันก็ไม่ค่อยชันเท่าไหร่นะทีนี้ตัวจานเบรกถึงแม้เราจะเหยียบเบรกลงมาช่วงทางชันๆนะแต่มาเจอช่วงเนี้ยอุณหภูมิมันก็ลดลงได้นะครับผมเลยไม่แน่ใจแล้วว่าเดี๋ยวพอเราขับลงไปถึงตรงทางเข้าเนี่ยนี่ถึงแล้วเหรอ แป๊บลงมาถึงแล้วนะเดี๋ยวลองวัดอุณหภูมิจานเบรกดูนะไม่แน่ใจว่ามันจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่าตอนที่ขับขึ้นนะครับก็ดูว่ามันก็พอจะเป็นทางลาดชันอยู่นะถึงจะไม่ได้ชันเหมือนทางภาคเหนือแต่ตอนขับลงรู้สึกว่ามันชันอยู่สักแป๊บเดียวเองแล้วก็วิ่งเป็นทางราบแล้วนะครับมาดูที่อุณหภูมิจานเบรกนะครับคือเราขับลงมันไม่ค่อยได้ชันสักเท่าไหร่เลยแล้วก็อุณหภูมิจานเบรกนี่อยู่แค่36องศานะครับช่วงที่เราขับเมื่อกี้ช่วงท้ายๆเนี่ยมันก็ไม่ค่อยชันแล้วนี่ขนาดมีแตะเบรกเพิ่มบ้างอยู่นะครับอุณหภูมิจานเบรกอยู่34องศานี่ครับจานเบรกนี่เย็นๆเลยนะดูที่ล้อหน้านะครับสูงสุดเนี่ยมันอยู่40กว่าองศานั่นคือบริเวณด้านขอบๆนะครับที่มันจะสูงกว่าปกติส่วนตรงเนี่ยบริเวณที่มันจะเป็นผ้าเบรกมาจับกับจานเบรกนะครับก็อยู่36องศาสำหรับเส้นทางที่ขับลงมามันไม่ได้ชันมากนะครับเลยได้ลองให้ดูได้แค่นิดหน่อยคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ
ลองชาร์จกับตู้ปตทนะครับตู้เนี่ยสเปคคือ120กิโลวัตต์จ่ายกระแสไฟได้สูงสุดที่200แอมป์ถ้าเป็นรถที่เป็นเทคโนโลยีแบบ400โวลต์เนี่ยก็จะอยู่ประมาณ80กิโลวัตต์หรือสูงสุดถ้าเป็นรถที่รับได้เกินหน่อยนะครับก็อาจจะขึ้นไปแถวๆ88กิโลวัตต์แต่ก็ไม่เกิน90นะครับส่วนคันนี้เป็นเทคโนโลยีแบต800โวลต์นะครับชาร์จกับตู้ปตทเนี่ยผมกดเริ่มชาร์จตอนแบตเตอรี่ 20% นะกำลังไฟที่หน้าตู้เนี่ยขึ้นเกือบเต็ม120กิโลวัตต์เลยนะครับแรงดันไฟอยู่ที่700โวลต์แล้วก็กระแสไฟเนี่ย166แอมป์ใช้เวลาชาร์จไป5นาทีนะครับจากแบตเตอรี่20ขึ้นมาที่ 29% ต้องบอกว่าคันนี้ขับไปทั่วไทยได้สบายๆเลยนะเจอตู้ปตทเนี่ยก็ชาร์จได้เต็มกำลังไฟที่120กิโลวัตต์เลยนะครับแล้วก็พวกตู้ PA ที่เป็นรุ่นใหม่สีเงินน่ะอันนั้นก็เหมือนกันนะครับสเปค120กิโลวัตต์จ่ายกระแสไฟได้สูงสุดที่200แอมป์ถ้าเป็นรถ400โวลต์ก็จะได้ประมาณเท่ากับตู้ปตท80ถึง90แต่รถ800โวลต์แบบนี้นะครับรับเต็มกำลังไฟเลยระหว่างที่ชาร์จนะครับหน้าจอด้านหน้าคนขับเนี่ยก็จะเป็นแถบสีเขียวๆวิ่งอยู่แบบนี้แล้วก็มาดูที่กำลังไฟที่หน้าจอนะครับตรงจอกลางเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ115ถึง116กิโลวัตต์เพราะว่าเราอยู่ในรถแล้วก็ตอนนี้เปิดแอร์ไปด้วยนะครับกระแสไฟที่หน้าตู้เนี่ยมันจ่ายออกมาเกือบ120กิโลวัตต์ก็จริงแต่ว่ามันก็จ่ายไปให้ในส่วนของแอร์ที่ทำความเย็นอยู่ตอนนี้นะครับรวมถึงระบบระบายความร้อนแบตด้วยไอ้ที่โชว์อยู่ตรงเนี้ยก็จะเป็นกำลังไฟที่มันเข้าไปที่แบตจริงๆนะครับอยู่ที่ประมาณ115กิโลวัตต์ตอนนี้เราชาร์จมาประมาณ7นาทีนะครับจากแบต20ขึ้นมา 33% เนี่ยคือพอคันเนี้ยรับกำลังไฟได้สูงนะครับสูงถึง300กิโลวัตต์เนี่ยแต่พอเรามาชาร์จแค่120กิโลวัตต์ตัวอุณหภูมิแบตเนี่ยมันไม่ได้สูงขึ้นมากนะถ้าดูเป็นชาร์จเคิร์ฟเนี่ยมันน่าจะแฟตเลยนะครับจะอยู่ประมาณ115-116กิโลวัตต์ไม่มีการดรอปกำลังไฟลงเลยนะครับแต่ตอนที่เราไปเทสกับตู้300กิโลวัตต์คืออันนั้นมันรับกำลังไฟแรงมากๆตัว BMS เนี่ยที่คอยจัดการเรื่องแบตเตอรี่เขาก็จะมีการลดกำลังไฟลงชั่วขณะนะครับลงไปเหลือกำลังไฟต่ำๆ40-50กิโลวัตต์เพื่อให้อุณหภูมิแบตมันไม่สูงขึ้นแล้วค่อยกลับขึ้นมาชาร์จที่กำลังสูงใหม่อีกทีทำแบบนี้สลับกันไปเรื่อยๆนะครับแต่พอเรามาชาร์จแบบเนี้ยวิ่งนิ่งๆเลยนะครับไม่ต่ำกว่า110กิโลวัตต์เลยเวลาที่เรากด start charge นะครับ ambient light ในรถเนี่ยจะวิ่งเป็นสีเขียวๆขึ้นมาให้เราเห็นอยู่สักครู่หนึ่งแล้วก็ดับไปเมื่อกี้เราชาร์จได้กำลังไฟเต็มสเปคตู้120กิโลวัตต์มาได้ยาวๆเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้มีรถมาชาร์จด้วยกันอีก1คันนะครับกำลังไฟลดลงมาเหลือประมาณ60กิโลวัตต์พอชาร์จคู่กัน2คันนะครับกับตู้ปตทเนี่ยในส่วนของกำลังไฟเนี่ยหารคนละครึ่งกันเลยนะครับลดลงมาเหลืออยู่ประมาณ58ถึง60กิโลวัตต์ในรถเนี่ยโชว์58กิโลวัตต์นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูบนหน้าตู้ก็อยู่ที่59กิโลวัตต์นะครับสำหรับ Lotus Electra แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูที่ของ BYD นะครับ BYD ก็ได้56กิโลวัตต์ตอนนี้แบตเขาอยู่ที่ 43% นะครับก็แบ่งกันคนละครึ่งพอดีแรงดันไฟของ BYD เนี่ยอยู่ที่436โวลต์130แอมป์ส่วน Electra นะครับแรงดันไฟอยู่ที่700โวลต์ได้กระแสไฟมา80แอมป์นะครับแต่กำลังไฟเนี่ยก็ยังอยู่ที่เกือบ60กิโลวัตต์นะครับกลับมาถึงที่กรุงเทพแล้วนะครับทริปนี้เราขับไปทั้งหมด815กิโลเมตรความเร็วเฉลี่ยเนี่ยอยู่ 63.4 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 24.6 กิโลวัตต์ต่อ100กิโลเมตรนะครับจุดสุดท้ายที่เราชาร์จแบตก็คือร้าน Lipsman ตรงเขาใหญ่นะผมชาร์จแบตไป 80% แล้วก็ขับกลับมาระยะทาง175กิโลเมตรเนี่ยแบตลดลงไป 35% นะครับกลายเป็นว่าขาที่ขับกลับมาเนี่ย 1% แบตเตอรี่จะวิ่งได้ประมาณ5กิโลเมตรเพราะว่าช่วงจากเขาใหญ่เนี่ยขับกลับลงมาทางสระบุรีเนี่ยมันเป็นทางลาดลงนะครับเราขับมันเลยใช้พลังงานน้อยแล้วก็ระหว่างทางมีฝนตกด้วยทำให้ใช้ความเร็วไม่ได้สูงมากช่วงถนนพหลโยธินเนี่ยก็ใช้ความเร็วอยู่ประมาณ100-120กิโลเมตรต่อชั่วโมงตอนที่ขับในเมืองนะครับก็จะให้เชงได้ลองนั่งด้านหลังดูด้วยนะครับเมื่อวานก็ได้ลองนั่งช่วงขับกลับจากโคราชแล้วนะโดยรวมเป็นไงบ้างข้างหลัง
เบาะหลังนี่ก็ถือว่านั่งค่อนข้างสบายนะคะสามารถที่จะปรับการเอนของเบาะเนี่ยด้วยระบบไฟฟ้านะคะปุ่มสวิตช์เนี่ยก็จะอยู่ทางด้านข้างของตัวเบาะนะคะอย่างตอนนี้เราปรับเอนสุดก็สามารถปรับให้ตั้งขึ้นมาได้อีกนะคะถือว่าปรับองศาได้ค่อนข้างเยอะเลยนะตัว headrest หรือที่รองศีรษะนะคะด้านหลังเนี่ยก็สำหรับเชงเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างพอดีเลยนะคะคือเขาออกแบบมาไม่ให้มันดันคอไปข้างหน้าเวลานั่งเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าค่อนข้างสบายเลยอย่างไรก็ตามมันก็แล้วแต่สรีระของแต่ละคนนะคะก็ถ้าใครสนใจคันนี้แล้วก็ปกติแล้วเนี่ยมักจะมีผู้โดยสารด้านหลังนี่ก็อยากให้ไปนัดเทสต์ไดรฟ์นะคะแล้วก็ชวนมาลองนั่งในรถดูด้วยกันนะคะแต่ส่วนตัวเนี่ยจริงๆรู้สึกว่าตำแหน่ง headrest ของด้านหลังเนี่ยพอดีกับเชงมากกว่าเบาะด้านหน้าด้วยนะเบาะด้านหน้าเนี่ยพอนั่งแล้วเนี่ยเนื่องจากเป็นคนตัวเล็กนะคะตรงท้ายทอยเนี่ยมันจะไปชนกับตัวตะเข็บของเจ้า headrest พอดีมันก็เลยไม่ค่อยสบายเท่าไหร่เดี๋ยวมาดูที่ตรงนี้นะครับสิ่งที่เราควรจะต้องตั้งค่าทุกครั้งนะครับเวลากลับมาขับรถคันนี้ก็คือตัวระบบเตือนนะครับก็มีทั้ง Lane Keep Assist แล้วก็ตัว Speed Limit นะครับยิ่งเวลาเราขับในเมืองนะเขาจะใช้ความเร็วที่จำกัดไว้ประมาณสัก30กิโลเมตรต่อชั่วโมงขับไปมันก็จะร้องเตือนอยู่ตลอดในซอฟต์แวร์เวอร์ชันล่าสุดเนี่ยจะมีปุ่มลัดอยู่ที่ด้านบนนะครับอยู่ตรงนี้อันที่2เนี่ยครับอันแรกเนี่ยจะเป็น Account อันนี้ก็เป็นเรื่องเสียงเรากดนี่มันจะลัดเข้ามาที่เมนู Safety เรากด Off ได้เลยปกติมันจะอยู่ On เดี๋ยวผมเปิดกลับมาแล้วเนี่ยมี Speed Limit กับตัวนี้นะครับที่เป็น Lane Keep เวลาเราขับในเมืองเส้นมันจะค่อนข้างเยอะแล้วบางทีมันมีทับซ้อนกันขับไปมันก็จะดึงพวงมาลัยกลับนะครับเราก็เซตได้เนี่ยจะให้มันร้องเตือนอย่างเดียวหรือปิดทิ้งก็ได้เลยนะครับทั้ง2อันจำลองสถานการณ์จริงเลยนะคะวิ่งในเมืองเนี่ยช่วงชั่วโมงแออัดเหมือนเราวิ่งวันปกติวันทำงานเดี๋ยวนี้พวกเสาร์อาทิตย์นี่ยังรถดูจะติดกว่าวันธรรมดาอันนี้ที่กำลังร้องเตือนอยู่เนี่ยเป็น blind spot นะครับที่กระจกมองด้านข้างเนี่ยก็จะมีไฟกระพริบให้เราเห็นรวมถึงบนหน้าจอด้านหน้าคนขับเนี่ยก็จะมีติดขึ้นมาเป็นสีแดงๆด้วยนะครับช่วงที่เราขับในเมืองกันวันนี้นะครับตอนเนี้ยผมก็รีเซ็ตตัวทริป1นะครับรีเซ็ตเป็น0ละตอนที่เราเริ่มขับตอนนี้ก็ขับอยู่ช่วงเพลินจิตนะครับขับวนๆอยู่ถนนวิทยุสาทรเพลินจิตแล้วก็ทางสีลมนะครับเราขับมาได้ระยะทาง34กิโลเมตรแล้วนะครับแล้วก็ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยอยู่ที่ 21.2 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่28กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเนี่ยเวลาที่ขับรถติดๆนะครับเราดูในจอตรงเนี้ยก็จะเห็นภาพจำลองรอบตัวเลยเวลาที่มันเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับมันจะเห็นเป็นเหมือนจักรยานเมื่อกี้เราจะเห็นไม่มีคนขับนะครับบางทีก็มีแต่คนบางทีก็มีแต่จักรยานเปล่าๆไม่มีคนขี่เองได้ด้วยนู่นน่ะไปแล้วคันเดียวอยู่ข้างหน้านู่นนะครับก็คือตรงนั้นนั่นเองเนี่ยเห็นไหมบางคันเห็นไหมบางคันก็จะมีคนบางคันก็มีแต่จักรยานหรือมอไซค์ไปเปล่าๆนี่เราดูได้รอบตัวนะครับคล้ายๆกับของ Tesla นะอ๋อแล้วก็ตอนนี้ผมเหยียบเบรกอยู่เนี่ยก็มีจำลองให้เห็นไฟเบรกด้วยนะครับเราก็ดูที่หน้าจอด้านหน้าคนขับนะครับอันนี้ขณะที่เราจอดรถติดอยู่เราสามารถกดเปิดตัว Adaptive Cruise Control ได้ด้วยนะที่ปุ่มนี้ตอนนี้ระบบทำงานแล้วนะครับถ้าเป็นคันอื่นๆที่เคยลองมาเนี่ยถ้าเราจอดสนิทอยู่บางคันมันก็กดเปิดระบบขึ้นมาอย่างนี้ไม่ได้นะครับช่วงล่างเขานุ่มดีนะคะช่วงที่ก๊อฟขับในเมืองเนี่ยก็มีผ่านทั้งฝาท่อแล้วก็ช่วงที่ถนนขรุขระเนี่ยก็ด้านหลังนี่ก็รู้สึกว่ามันมีความนุ่มกระชับดีนะคะเผลอหลับไปชั่วโมงนึงเลยคือนั่งสบายมากนะคะแล้วก็ตำแหน่งการวางตัว
ที่รองมือเนี่ยสำหรับเชงนี่ก็กำลังพอดีเลยนะคะ อันนี้เบาะที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะที่เชงนั่งอยู่เนี่ยจะเป็นแบบ standard seat นะคะก็คือสามารถนั่งได้3คนแล้วก็ถ้าไม่มีคนนั่งตรงกลางก็สามารถที่จะพับเจ้านี่ลงมาเป็นที่วางมือได้นะคะแถมตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะกดเปิดออกมาเป็นที่วางแก้วน้ำนะคะได้2ใบนอกจากนี้เนี่ยตรงนี้ยังมีฟังก์ชันซ่อนอยู่ด้วยนะคะถ้ากดปุ่มซ้ายขวานะคะพร้อมกันก็สามารถที่จะเปิดตัวที่เก็บของนะคะตรงนี้เป็นช่องรับเก็บของได้อีกนิดหน่อยด้วยตัวนี้นี่ออกแบบมาเป็นวัสดุที่โดนน้ำได้นะคะอันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานนะคะเพราะบางทีทานน้ำทานอะไรก็อาจจะมีหกเลอะเทอะบ้างอันนี้ก็น่าจะเช็ดทำความสะอาดได้ค่อนข้างง่ายเลยนะคะตัวด้านล่างเองก็ดูแล้วจะเช็ดทำความสะอาดได้ง่ายเช่นเดียวกันตัว Standard Seat สำหรับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานที่เราขับในเมืองนะครับแล้วก็มีขึ้นทางด่วนด้วยนิดหน่อยเนี่ยระยะทางทั้งหมด40กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 21.5 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ100กิโลเมตรนะครับเดี๋ยวเปิดกระโปรงหน้าให้ดูนะคะอันนี้ก็คือเรามีการโยกคันโยกด้านในเนี่ย2 ครั้งแล้วนะคะเพื่อทำการปลดล็อกตอนเปิดนะคะไม่ต้องใช้แรงเลยนะคะตรงกลางเลยนะคะก็คือตัวช่องเก็บของนะคะมีเขียนไว้ด้วยนะคะ Pioneer since 1948นะคะเปิดขึ้นมาก็เป็นช่องเก็บของนะคะเป็นลักษณะของแบบเป็นบันไดนะคะอันนี้ก็ให้ตัวสายชาร์จ Type 2 มานะคะตัวหัวชาร์จอันนี้เอาไว้ใช้กับตู้อย่างเช่น EA Anywhere นะครับที่เราไปถึงแล้วก็มีโมให้ข้างหน้าแต่จะต้องเอาสายมาเองนะครับโอเคอันนี้ก็ช่องสำหรับใส่น้ำล้างกระจกนะคะแล้วก็ถัดมาที่ตรงนี้นะครับตรงช่องตรงเนี้ยถ้าเวลาที่เราใช้งานก็อาจจะคอยสังเกตด้วยก็ได้นะครับเวลาที่เรากดให้เอาอากาศจากภายนอกเข้าในตัวรถเนี่ยมันจะวิ่งผ่านตรงนี้นะครับถ้ามีใบไม้หรืออะไรเนี่ยมากองอยู่ตรงนี้ก็อาจจะได้กลิ่นตัวนั้นไปนะครับแล้วก็ด้านใต้ตรงนี้มันสามารถเปิดเพื่อเซอร์วิสได้นะครับพวกมีพวกน้ำมันเบรกอะไรพวกนี้ก็จะอยู่ตรงนี้แล้วก็ในช่องด้านใต้เนี่ยจะมีจุดสำหรับเอาไว้จำพวกไฟ12โวลต์ด้วยนะครับเวลาที่แบตเตอรี่12โวลต์เนี่ยมันต่ำเกินหรือหมดอาจจะทำให้บางอย่างใช้การไม่ได้เราต้องเปิดตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็จำแล้วก็จะมีตำแหน่งของปลั๊กฉุกเฉินนะครับเราสามารถปลดออกได้เวลาที่รถมันเกิดอุบัติเหตุเพื่อป้องกันพวกไฟไฮโวลเทจนะครับก็มาปลดปลั๊กตรงนี้ออกหรือว่ามันจะเห็นว่าเป็นเคเบิลเลยนะครับที่ต้องตัดเวลาที่มันเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินจริงๆแล้วเราต้องการตัดไฟแรงสูงนะครับจะอยู่ใต้ตรงนี้เดี๋ยวเรามาปิดฝากระโปรงหน้ากันค่ะอันนี้เราก็วางเข้ามาให้ใกล้กับตำแหน่งนะคะแล้วก็ส่งมือวางแล้วก็ลงแรงเบาๆนะคะไม่ต้องแรงมากก็ปิดเรียบร้อยค่ะรู้สึกว่ารถเมื่อกี้นะตอนนี้ช่องกิวด้านหน้าเนี่ยดูดอากาศเข้าไปอยู่นี่ครับให้เห็นภาพได้เลยแต่ว่ามันดูดอากาศเข้าไปเดี๋ยวมาดูช่องเก็บของด้านหลังบ้างนะคะคันนี้เนี่ยถ้าเราพกกุญแจมาด้วยเนี่ยสามารถที่จะเตะด้านใต้นะคะเพื่อให้ฝากระโปรงเปิดขึ้นมาได้เองนะคะหรือถ้าเป็นตัวบัตรนะคะถ้าพกมาใกล้ๆเนี่ยก็กดตรงนี้นะคะตัวโชคก็จะทำงานนะไม่ต้องใช้แรงเลยแล้วก็ช่องเก็บของจะเห็นว่ากว้างมากเหมือนกันนะกว้างแล้วก็ลึกแล้วก็ตรงนี้เนี่ยยังสามารถที่จะยกเปิดขึ้นมามีช่องของอีกเล็กน้อยนะคะตรงนี้ก็มีตัวป้ายสามเหลี่ยมนะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ปะยางนะคะนอกจากนี้นะคะเวลาที่เราจะยกของชิ้นใหญ่ๆหรือหนักๆเนี่ยขึ้นรถใช่ไหมรถคันนี้ค่อนข้างสูงนะคะเขาก็เลยดีไซน์ให้มีปุ่มปรับระดับตัวรถด้วยนะคะที่ด้านหลังซึ่งพอกดให้ต่ำลงมาเนี่ยกดปุ๊บระดับของตัวรถด้านหลังเนี่ยก็จะลดลงมาเลยนะคะก็ทำให้เรายกของเก็บได้ง่ายทีนี้เราจะกดปรับระดับกลับขึ้นไปเองก็ได้หรือว่าจะกดปิดเลยก็ได้นะคะเพราะยังไงเดี๋ยวก่อนออกเดินทางเนี่ยตัวรถเขาก็จะปรับระดับกลับขึ้นมาให้เราเอง
เรามาดูภายในกันบ้างนะคะก็เริ่มจากตัวเบาะเลยเบาะที่มากับคันที่เรานั่งอยู่เนี่ยจะเป็น Standard Seat นะคะซึ่งถ้าคุณไม่ชอบแบบนี้เนี่ยก็สามารถที่จะอัปเกรดได้นะคะยังจุดเด่นของเจ้าเบาะตัวนี้นะคะเขาก็บอกว่าเบาะเนี้ยมันมีความหรูหราแบบรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะเนื่องจากมีการใช้วัสดุที่เรียกว่า Refiber Textile ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นการใช้วัสดุจากชิ้นผ้าที่เป็นส่วนเกินนะคะหลังจากมีการตัดใช้งานแล้วในอุตสาหกรรมแฟชั่นมาใช้ในการผลิตเจ้าเบาะตัวนี้ด้วยนะคะเบสิกเนี่ยจะไม่มีลมเย็นนะคะสามารถปรับระดับเบาะได้ก็คือการเอนต่างๆแล้วก็ตัวบริเวณที่รองนั่งนี่ก็สามารถปรับสูงต่ำได้นะคะทั้งบริเวณที่รองก้นแล้วก็บริเวณใต้เข่าของเราส่วนตัวเนี่ยหลังจากที่นั่งมาเนี่ยจะมีปัญหานิดนึงนะคะก็สำหรับคนที่สูงประมาณ150ต้นๆนะคะก็คือตอนนั่งเนี่ยศีรษะมันจะไปชนกับบริเวณตรงนี้นะคะนี่เจ้านี่ซึ่งเป็นรอยต่อพอดีก็เลยทำให้พอนั่งแล้วเนี่ยรู้สึกว่าแบบมึนหัวนิดนึงไม่ค่อยสบายนะคะแต่นี้แล้วแต่สรีระของแต่ละคนด้วยนะคะก็มาลองนั่งดูก่อนได้ภายในคันที่เรานั่งอยู่เนี่ยเป็นการตกแต่งแบบสีเทานะคะหรือก็คือเป็น magnetite style ก็จะมีการใช้วัสดุทั้งส่วนที่เป็นหนังนะคะสลับกับตัวอัลคันทาร่านะคะหรือวัสดุที่เป็นฟิลแบบหนังกลับก็ถือว่าสวยลงตัวแล้วก็เหมาะกับภายนอกที่เป็นสีเหลืองนะคะถ้าใครชอบสีอื่นเนี่ยก็มีให้เลือกสไตล์อื่นๆด้วยและอีกจุดเด่นหนึ่งของคันนี้เลยเนี่ยก็จะเป็นอะไรไปไม่ได้ถ้าไม่ใช่ลำโพงเคฟนะคะซึ่งคันนี้เนี่ยมีการคอนฟิกเพิ่มมาด้วยนะอันนี้ก็เป็นลำโพงเคฟ23ตำแหน่ง 2,160 วัตต์นะคะโดยเคฟเนี่ยเขาดีไซน์เรื่องของประสบการณ์การฟังเสียงมัลติมีเดียภายในรถเนี่ยสำหรับ Electra โดยเฉพาะมาด้วยเลยแล้วก็ภายนอกก็ดูหรูหราสวยงามจริงๆบริเวณด้านหน้านะคะอันนี้สิ่งแรกเลยที่โดดเด่นแล้วก็สำคัญสุดเลยนะก็หน่วยหน้าจอควบคุมขนาด 15.1 นิ้วอันนี้เนี่ยตัวจอเนี่ยจะเห็นว่าเขามีการเคลือบสารที่ทำให้มันลดการสะท้อนแสงมาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นการใช้งานจริงเนี่ยมันก็ลดกรณีที่แสงสะท้อนจากพระอาทิตย์เนี่ยมากระทบจอแล้วเข้าตาเราด้วยการใช้งานนี่ก็ถือว่าสมูทมากๆเลยนะคะรวมไปถึงอินเทอร์เฟซต่างๆเนี่ยเรียกได้ว่าใช้งานค่อนข้างง่ายเลยเนี่ยยกตัวอย่างเช่นหน้านี้นะคะที่เรากดดูรถเนี่ยอันเนี้ย UX UI design เขาทำมาดีมากเลยนะเพราะจะเห็นว่าสิ่งที่เรากดมาสิ่งแรกที่เราอยากรู้ใช่ไหมคะก็คือแบตเหลือกี่เปอร์เซ็นต์เขาก็ทำตัวเลขเนี่ยให้มันใหญ่แล้วมองเห็นได้ชัดอันดับ2ที่เราอยากรู้นอกเหนือจากนั้นก็คือวิ่งได้อีกกี่กิโลนะคะตรงนี้ก็ทำตัวเลข197มาใหญ่ชัดเจนเลยรวมถึงโหมด setting นะคะตรงนี้เนี่ยก็มีการแบ่งโหมดที่สำคัญเนี่ยอยู่ที่ด้านบนแล้วนะคะก็เห็นชัดเจนนะคะเลือกได้ง่ายเช่น drive mode ก็เข้าไปได้เลยนะคะจะเห็นว่ากดแค่2สเต็ปกดฟันเฟืองกด drive mode ก็เข้ามาที่โหมดการขับขี่แล้วนะคะลดจำนวนครั้งที่เราต้องคลิกเข้าไปกว่าจะไปถึงที่หมายที่เราต้องการนะคะหรือถ้าเราต้องการปรับเรื่องของแสงนะคะambient light อย่างเงี้ยก็กดแค่ light เนี่ยก็เข้ามาแล้วนะคะทางขวามือนี่ก็มีให้ดูเป็นภาพจำลองนะคะสามารถปรับสีได้มีให้เลือกถึง64สีเลยทีเดียวตอนนี้ที่เลือกไว้เนี่ยเป็นสีเหลืองนะคะให้เข้ากับตัวสีภายนอกของตัวถังหรือจะเปลี่ยนเป็นสีอื่นนะคะกดปุ๊บเนี่ยตัวไฟก็จะปรับเปลี่ยนให้เลยทันทีนะคะความเข้มของแสง ambient light เนี่ยก็ถือว่าเข้มชัดเจนเลยนะคะโดยเฉพาะช่วงเวลากลางคืนเนี่ยจะเห็นว่าทำได้ดีเลยนะคะแล้วก็สามารถปรับระดับความสว่างได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่แยงตานะคะเนี่ยเราปรับไปใช้เป็นสีเหลืองเหมือนเดิมเรื่องของระบบซาวน์นะคะคันนี้อย่างที่บอกไปก็คือใช้เครื่องเสียงของ KEF นะซึ่งเขาคอนฟิกทุกอย่างมาค่อนข้างโอเคซาวน์โหมดที่มีให้เลือกเลยมีแค่3โหมดนะคะคือไม่ได้ให้เราคอนฟิกในรายละเอียดเองนะก็คือเลือกว่าจะใช้เป็นซอร์สก็คือจากที่มาของตัวมัลติมีเดียเองเลยหรือว่าจะใช้เป็นแบบสเตจหรือสเปเชียลอันนี้ก็ลองกดเล่นสลับไปมาได้เลยนะคะระหว่างที่เราเปิดเพลงหรือว่าเปิดมัลติมีเดีย Optimization ก็สามารถจัดการเรื่องของ Noise Compensation Active Noise Reduction แล้วก็ Navigation Voice over Media ได้นะคะพวกนี้ก็เป็นเรื่องของความดังของลำโพงและที่แยกประเภทต่างๆโดยรวมเนี่ย
เชงรู้สึกว่าการจัดอินเทอร์เฟซต่างๆเนี่ยมันใช้งานได้ง่ายมากเลยนะคะ ตัวทิศทางของแอร์เนี่ยจะปรับที่หน้าจอนะคะก็จะเห็นว่าบริเวณห้องโดยสารด้านหน้าเนี่ยก็จะมีช่องแอร์เนี่ยอยู่ทั้งหมด4ช่องนะคะแล้วก็ที่บริเวณที่วางเท้าอีกอย่างละ1นะคะซ้ายขวาการปรับทิศทางตรงนี้ก็ต้องลองปรับดูนะคะจนกว่าจะเจอมุมที่เราพอดีกับเรานะคะแล้วก็จากที่ลองเองเนี่ยก็รู้สึกว่าตัวเนี่ยแอร์จากตรงบริเวณคอนโซลกลางเนี่ยจะค่อนข้างแรงดีนะคะส่วนบริเวณซ้ายขวาเนี่ยอันนี้จะมีความเบากว่าแล้วก็เรื่องของพัดลมแอร์เนี่ยความแรงเนี่ยก็ปรับตรงนี้ได้เลยนะคะอย่างตอนนี้เราใช้แค่เบอร์1เนี่ยลมก็ออกมาค่อนข้างแรงแล้วนะแล้วแอร์ก็เย็นฉ่ำดีมากเลยถ้าเป็นในวันที่อากาศร้อนมากๆก็เพิ่มพัดลมไปได้อีกเลยนะคะแล้วก็การปรับอุณหภูมิตรงนี้เนี่ยก็ปรับแบบนี้ก็ได้นะคะขึ้นลงจะเห็นว่าตอนที่ปรับลงเนี่ยตรงนี้ไฟก็จะเปลี่ยนสีนะคะและจะเปลี่ยนสีเฉพาะครึ่งทางซ้ายนะเพราะว่าแอร์ของเขาเนี่ยสามารถที่จะปรับให้เหมาะกับผู้ใช้งานเนี่ยทั้ง4ที่นั่งเนี่ยก็คือปรับแยกกัน4แบบได้เลยนะคะก็คือด้านหน้าเนี่ย2ที่นั่งแล้วก็ด้านหลังเนี่ยซ้ายขวาก็ปรับความแรงของแอร์และอุณหภูมิแยกกันได้เลยการปรับอุณหภูมิตรงนี้นะคะก็ทำได้ทั้งแบบที่เมื่อกี้ทำให้ดูนะคะนอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะสไลด์ซ้ายขวาอย่างนี้ก็ได้นะคะและก็นอกเหนือจากการปรับอุณหภูมิที่หน้าจอเนี่ยปรับตรงนี้ได้นะคะก็คือตัวบริเวณคันโยกเนี่ยถ้ากดลงเนี่ยก็จะเป็นการลดอุณหภูมินะคะจะเห็นว่ามีไฟแสดงให้ดูด้วยนะคะเป็นสีฟ้าถ้าปรับขึ้นก็เป็นการเพิ่มอุณหภูมิตรงนี้ก็ถือว่าดีเลยนะชอบที่การปรับแอร์เนี่ยยังมีตัวปุ่มที่เป็นแมนนวลให้ปรับได้ง่ายนะคะไม่จำเป็นต้องพึ่งหน้าจออย่างเดียวนอกจากนี้เนี่ยระบบแอร์นะคะก็มีการกดเปิดเป็นออโต้ได้ด้วยนะคะออโต้ตรงนี้นะคะก็คือที่หน้าจอก็คือการที่ให้รถเนี่ยเขาตัดสินใจเองนะคะว่าช่วงไหนเนี่ยจะรับอากาศจากภายนอกเข้ามาในตัวรถด้วยหรือเปล่าซึ่งถ้าเราใช้เป็นโหมดออโต้เนี่ยนะคะแบบที่เห็นอยู่เนี่ยถ้ารถวิ่งด้วยความเร็วเกิน100กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยตัวรถก็จะมีการรับอากาศภายนอกเข้ามาเป็นระยะนะคะซึ่งเราก็มีการวัดเรื่องของค่าคาร์บอนไดออกไซด์ภายในตัวรถด้วยนะคะเราจะเห็นว่าวันที่เราขับทางไกลเนี่ยช่วงที่เราสามารถใช้ความเร็วได้100กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยค่าคาร์บอนไดออกไซด์ในรถเนี่ยค่อนข้างต่ำนะคะแต่ถ้าช่วงที่รถติดเนี่ยแล้วเราทำความเร็วได้ต่ำกว่านั้นเนี่ยรถก็แทบจะไม่ได้เปิดอากาศจากข้างนอกเข้ามาช่วงนั้นค่าคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยก็จะสูงกว่านี้นะคะซึ่งถ้าในกรณีนั้นเราก็กดเปิดเองได้เลยนะคะไม่ต้องรอให้รถเปิดออโต้ก็เปลี่ยนโหมดไปเลยค่ะเปลี่ยนเป็นให้รับอากาศเข้ามาในช่วงที่เราขับไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่าสภาพแวดล้อมรอบข้างเนี่ยอากาศน่าจะค่อนข้างดีนะคะไม่มีกลิ่นก็กดรับอากาศภายนอกเข้ามาเองเลยนอกจากตัวหน้าจอแล้วนะคะด้านหน้าที่โดดเด่นแล้วก็ดีไซน์เนี่ยถือว่าเรียบหรูและทำให้รู้สึกว่าห้องโดยสารกว้างขวางเนี่ยจะเป็นอะไรไปไม่ได้ก็คือตัวแผงคอนโซลด้านหน้านะคะที่เน้นเรื่องของการใช้เส้นตรงเข้ามานะคะสลับกับตัว Ambient Light แล้วก็มีแถบหน้าจอให้สามารถควบคุมตัวมัลติมีเดียเช่นเพลงได้นะคะอย่างตอนนี้เนี่ยเราค้างที่เพลงนี้อยู่นะคะเมื่อกดนะคะก็สามารถที่จะกด play pause นะคะหรือจะเปลี่ยนเพลงตรงนี้ได้เลยนะคะหรือถ้าบางคนเนี่ยอยากจะปิดหน้าจอนี้ไปนะคะก็กดที่รูปพระจันทร์ถ้าต้องการให้กลับมาก็แค่กดนะคะคือหน้าจอเล็กๆบางๆสลิกแบบนี้เนี่ยตอนแรกก็รู้สึกว่ามันจะใช้งานได้โอเคหรือเปล่านะกลายเป็นว่าพอมาใช้แล้วรู้สึกชอบเลยนะคือมันไม่รกสายตาแล้วก็ทำหน้าที่ที่ต้องทำของมันได้ดีแหละถัดจากหน้าจอลงมานะคะเป็นช่องแอร์แล้วก็เป็นที่วางชาร์จมือถือนะคะ wireless charge ตรงนี้นะคะแล้วก็ถัดมาตรงนี้ก็เป็นที่ปรับแอร์นะคะแล้วก็ปุ่มสำหรับไล่ฝ้านะคะที่กระจกหน้ากระจกหลังการปรับโหมดแอร์เป็นออโต้เนี่ยก็กดได้เลยตรงนี้ก็ล็อกรถนะคะแล้วก็ปลดล็อกพอตำแหน่งการล็อกรถกับปลดล็อกเนี่ยมาอยู่ตรงบริเวณกลางรถเนี่ยก็ทำให้ใช้งานได้ง่ายทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารเลยปุ่มตรงกลางนี้สัญลักษณ์อะไรนะคะก็คือกดเพื่อเปิดตัวช่องเก็บของด้านหน้านะคะหรือ glove box ตรงนี้ก็เปิดออกมานะคะช่องก็มีขนาดลึกพอสมควรแล้วก็พื้นที่ก็จำกัดประมาณหนึ่งนะคะใส่ของได้นิดหน่อยอันนี้ก็จะมีตัวคู่มือ
Electra นะคะให้มาแล้วก็มีตัวเสื้อกั๊กนะคะในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินเช่นอุบัติเหตุแล้วต้องจอดรถอยู่ริมทางนะคะก็อย่าลืมใส่เจ้าเสื้อกั๊กนี้ก่อนที่จะออกจากรถนะคะเพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเองต่อมานะคะก็จะเป็นบริเวณเกียร์ละอันนี้ก็ใช้งานง่ายไม่ต้องเรียนรู้อะไรเลยนะคะแล้วก็จะมีที่วางแก้วน้ำหรือขวดน้ำก็จะมีเป็นช่องเล็กกับช่องใหญ่นะคะช่องเล็กนี่เราลองใส่ตัวขวดน้ำขนาดทั่วไปที่เราใช้กัน500-600 ml ก็ใส่ได้นะคะแล้วก็ช่องใหญ่นี้ก็ใส่กับพวกแก้วขนาดใหญ่กว่านี้ได้ซึ่งถ้าเวลาที่เราไม่ได้ใช้เจ้าช่องเก็บของพวกนี้นะคะเราสามารถที่จะกดปุ่มสีเงินตรงนี้นะคะเพื่อปิดขึ้นมาได้แล้วก็เวลาวางก็กดลงไปได้เลยนะคะสมมตินี่เราเป็นมือเราเป็นแก้วถัดมานะคะก็เป็นช่องเก็บของนะคะกดปุ๊บก็เปิดซ้ายขวาซึ่งช่องนี้นะคะมันมีความเย็นด้วยนะพอเอามือลงไปจับเนี่ยก็คือค่อนข้างเย็นเลยนะคะใส่ขนมใส่ของกินที่เราต้องการให้เย็นไว้ได้เลยอย่างเจ้าเยลลี่อันนี้นี่เย็นเจี๊ยบเลยนะคะพร้อมทานตรงนี้นะคะก็จะมีช่องสำหรับ12 โวลต์นะคะแล้วก็จะมีช่องที่เป็น USB Type C ให้อีก2ช่องบริเวณประตูข้างนะคะเวลาจะลงจากรถเนี่ยก็คือกดปุ่มนี้นะคะประตูรถก็จะเปิดขึ้นมาหรือและในกรณีฉุกเฉินนะคะอันนี้จะเป็นคันโยกสำหรับใช้ในการเปิดประตูเช่นเดียวกันนะคะส่วนปุ่มนี้ก็เป็นการเปิดกระจกช่องเก็บของตรงนี้ที่ให้มาเนี่ยถือว่าใหญ่ดีเลยนะคะใส่น้ำได้หลายขวดเลยแล้วก็ยังมีเหลือที่สำหรับใส่ของอีกเล็กๆน้อยๆได้เลยนะคะแล้วก็บริเวณด้านหน้าของที่ผู้โดยสารด้านหน้านะคะจะเป็นคันโยกสำหรับเปิดกระโปรงหน้านะคะซึ่งตรงนี้มีเขียน 2x ก็คือจะต้องเปิด2 ครั้งคันนี้นี่ตำแหน่งคันโยกมาอยู่ที่ฝั่งผู้โดยสารนะคะไม่ได้อยู่ที่ฝั่งคนขับมาดูทางฝั่งคนขับบ้างนะครับเริ่มที่พวงมาลัยก่อนเลยปุ่มบนพวงมาลัยเนี่ยแค่เห็นตอนแรกก็จะเห็นว่าโอ้โหมีปุ่มเต็มไปหมดเลยนะครับทีนี้เรามาดูทางด้านซ้ายกันก่อนทางด้านซ้ายเนี่ยจะเกี่ยวกับพวก Adaptive Cruise Control นะครับดูที่ตรงนี้ก่อนเลยนะไอ้ปุ่มตรงนี้เขานะครับสามารถเลื่อนซ้ายขวากดขึ้นดันลงหรือกดลงไปที่ตรงกลางก็ได้นะครับเวลาที่เราต้องการจะใช้งาน Adaptive Cruise Control เนี่ยก็กดปุ่มกลางนี้ลงไปได้เลยตอนที่อยู่ในเกียร์ดีนะครับมันก็จะสามารถเปิด Adaptive Cruise Control ในคันนี้มี2โหมดนะครับเป็น Adaptive Cruise Control แล้วก็ Highway Assist ตัว Highway Assist เนี่ยจะมีการช่วยเราควบคุมพวงมาลัยนะครับให้รถอยู่กลางเลนเพิ่มขึ้นมาด้วยเดี๋ยวดูจากบนหน้าจอนะครับตรงสัญลักษณ์ตรงนี้เราสามารถเลือกได้โดยวิธีเลื่อนซ้ายขวานี้นะครับผมจะเลื่อนให้ดูมันจะไปเป็นขีดสีเหลืองๆอยู่ด้านใต้นะว่าเราต้องการจะใช้ฟังก์ชันอะไรถ้าด้านซ้ายที่เป็นรูปเลื่อนไม้แล้วก็มีรูปรถอันนี้คือ Adaptive Cruise Control นะครับถ้าเลื่อนไปทางขวาที่เป็นรูปพวงมาลัยก็เป็น Highway Assist แล้วก็กลับมาดูที่ตรงนี้นะครับด้านหลังเนี่ยมันจะเป็น Regen นะคันนี้มี Regen 3 ระดับทุกครั้งที่เรากลับขึ้นมาขับรถมันจะเป็น Level 3 นะครับต้องปรับใหม่ทุกครั้งหรือจะปิดไปเลยก็ได้อันนี้เดี๋ยวผมลองเลือกให้ดูนะครับถ้ากดด้านล่างเนี่ยดันเข้ามาหาตัวนะครับจะเป็นการลดเลเวลการรีเจนลงมาจนปิดได้เลยดูที่รูปสัญลักษณ์นะครับเวลาที่เราดันขึ้นหรือว่าดันลงด้านใต้เนี่ยแล้วก็อีกตรงนึงนะครับตรงนี้สังเกตที่ปุ่มตรงนี้มันเอาไว้ดันขึ้นลงได้อีกนะครับตรงนี้อันนี้เอาไว้ปรับระยะห่างจากคันหน้านะครับจริงๆแล้วเดี๋ยวผมกดให้ดูด้วยก็ได้เราจอดอยู่กับที่เนี่ยแล้วก็เข้าเกียร์ดีนะครับแล้วผมจะกด activate ตัว Highway Assist มันขึ้นมาเป็นสีฟ้าแล้วทีนี้ผมปรับระยะห่างจากคันหน้าระดับ1ระดับ2ระดับ3นะครับความห่างจากรถคันด้านหน้าสำหรับทางด้านขวานะครับจะเกี่ยวกับพวกมัลติมีเดียแล้วก็พวกสั่งการด้วยเสียงนะครับสำหรับปุ่มก็ใช้งานเหมือนกันกับด้านซ้ายนะครับวิธีใช้ก็คือขึ้นลงซ้ายขวากดลงไปเพื่อ enter ในบางโหมดนะครับอันนี้เดี๋ยวผมกดให้ดูมันจะเป็นการกดให้เล่นเพลงนะเอาเสียงขึ้น
เอาเสียงลง เปลี่ยนเพลง กดหยุดปุ่มนี้ถ้าเราดันลงเนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์บอกอยู่นะครับถ้าเรากดลงเนี่ยจะเป็นการเรียกฟังก์ชันสั่งการด้วยเสียงนะ How may I help you? ทีนี้มาดูอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับเป็นการดันขึ้นปึ๊บพอเราดันขึ้นเนี่ยดูที่หน้าจอนะมันจะสามารถคอนโทรลได้3อย่างนะครับจะมี Head Up Display ถ้าเรากด Enter เข้าไปจะปรับพวก Head Up Display ได้นะครับตำแหน่งเลื่อนขึ้นลงหรือจะปิด Head Up Display ก็ได้สั่งการได้จากบนนี้ได้เลยหรืออย่างเช่นเมื่อกี้นะครับจะปรับกระจกมองข้างด้านซ้ายด้านขวาถ้าที่ปุ่มเดียวกันนี้นะครับที่ผมกำลังกดอยู่เรากดปุ่มกลางเข้าไปปุ๊บมันจะเป็น Enter แล้วก็เราก็โยกปุ่มได้เลยว่าเราจะปรับกระจกด้านข้างเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับเนี่ยปรับได้เลยก็ใช้งานค่อนข้างสะดวกนะครับสำหรับปุ่มบนพวงมาลัยแล้วก็ตรงนี้ก็คือ Drive Mode บวกกับลบนะครับกดขึ้นมันก็จะเปลี่ยนโหมดนะครับตอนนี้เราอยู่ที่โหมดทัวร์ถ้าเรากดไปโหมดสปอร์ตไปโหมด Individual แต่ผมจะให้ดูที่ตรงนี้นะไอ้ตรง Drive Mode เนี่ยตอนนี้เราเข้า Drive Mode อยู่นะครับถ้าหน้าจอกลางเนี่ยยังไม่มีเมนู Drive Mode ขึ้นมาแล้วเรากดตัว Paddle Shift Drive Mode นะครับมันจะเป็นการเรียกเมนูขึ้นมาก่อนมันจะยังไม่เปลี่ยนโหมดแต่ถ้าหน้าจอขึ้นมาแล้วเรากดเนี่ยมันจะเปลี่ยนนะครับตรงจุดเนี้ยจริงๆผมว่าอยากให้เป็นการแบบกดครั้งแรกแล้วเปลี่ยนโหมดได้เลยเวลาที่เราใช้งานจริงนะครับขับอยู่เนี่ยเราอยากต้องการเปลี่ยนโหมดทันทีกลายเป็นว่าเราต้องกดแล้วมันจะมีจังหวะดีเลย์ที่เมนูเปิดขึ้นมาก่อนถึงจะกดแล้วก็เปลี่ยนโหมดได้นะครับสำหรับแผงด้านข้างประตูของฝั่งคนขับเนี่ยก็จะมีปรับกระจกขึ้นลงทั้ง4บานแล้วก็มีปุ่มล็อกสำหรับกันเด็กเปิดประตูนะครับไอ้ด้านในเนี่ยก็เอาไว้กดสำหรับปรับกระจกมองข้างหรือพับกระจกมองข้างตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มสำหรับเปิดประตูพอเรากดปุ๊บที่นั่งเราเนี่ยจะสไลด์ออกแล้วก็ประตูเปิดออกมานะครับคันนี้เป็นซอฟต์โค้ดด้วยนะครับแล้วก็ปิดเข้ามาเบาๆประตูก็จะดูดกลับเข้ามาตำแหน่งตัวเบาะที่เรานั่งเนี่ยก็จะกลับไปยังตำแหน่งที่เราเมมโมรี่ไว้นะครับทางฝั่งคนขับนะครับสิ่งที่แตกต่างจากผู้โดยสารเนี่ยก็คือจะมีปุ่มไว้เปิดกระโปรงท้ายนะแล้วก็จะมีปุ่มฉุกเฉินนะครับเอาไว้เปิดประตูเวลาที่แบตเตอรี่12โวลต์เราหมดมันไม่สามารถกดปุ่มที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์สวิตช์เมื่อกี้ได้ก็ต้องมาดึงที่ตรงนี้นะครับก็จะสามารถเปิดประตูได้กลับมาดูที่หน้าจอกลางอีกครั้งหนึ่งนะครับตัวกราฟิกของตัวรถนะครับเขาก็ทำมาสวยเลยแล้วก็ตอบสนองค่อนข้างเร็วอันนี้เราสามารถปรับเพื่อเปิดปิดสปอยเลอร์ได้นะครับนี่มี3ระดับคือเราสามารถเลือกเองก็ได้หรือว่ามันจะปรับเปลี่ยนตามการขับขี่ก็ได้นะครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นพวกในโหมดทัวร์โหมดเลนจ์เวลาที่เราขับความเร็วปกติเนี่ยมันจะยังไม่เปิดขึ้นมาจะเปิดขึ้นมาก็ต่อเมื่อขับที่ความเร็วมากกว่า110กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปจะมาที่ระดับ P1 แล้วก็ถ้าขับที่ความเร็วเกิน160กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปนะครับจะเปิดมาที่ P2 ก็คือเปิดสุดนี่อันนี้กดให้ดูผมชอบกราฟิกคันนี้นะครับอันนี้ในโหมดที่เราเอาไว้เปิดสปอยเลอร์หลังเนี่ยก็มีทิศทางลมให้เราได้ดูเลยเมื่อกี้ที่ผมกดใน Dive Mode อันนั้นเราก็เห็นลมต่างๆที่มันวิ่งผ่านตัวรถไปนะครับเนี่ยที่มันวิ่งผ่านออกมาทางช่องลมด้านหลังอันนี้เราเห็นได้เลยนะว่าถ้าเราใช้เป็นแค่ระดับ P1 ลมมันจะไปยังไงหรือว่าถ้าเป็นปิดลมมันก็ลงมาตรงนี้ทำให้เราเห็นภาพได้เลยเนี่ยว่าลมเนี่ยมันช่วยในเรื่องของแรงกดนะครับแล้วก็ตรงนี้เขาก็มีเขียนบอกไว้อยู่นะครับว่าถ้าเราจะปรับอย่างที่เรากำลังปรับอยู่เนี่ยความเร็วจะต้องไม่เกิน30กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับสำหรับเฟิร์มแวร์ล่าสุดตอนนี้สามารถใช้ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้แล้วนะครับในบางเมนูเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกับรถที่ลูกค้าได้รับไปนะครับเพราะว่าในคันนี้เป็นเวอร์ชั่นของ UK นะบางสิ่งอาจจะแตกต่างกันไปบ้างอย่างเช่นตัวแผนที่
ตัวแผนที่นี้นะครับผมได้ดูในคู่มือนะจริงๆเขาสามารถบอกเป็นรัศมีที่รถจะวิ่งไปได้นะครับมันจะเป็นสีเหลืองๆส้มๆนะครับเช่นตอนนี้แบตเตอรี่เรามีอยู่ 20% มันก็จะเป็นรัศมีบอกเลยนะว่าเราจะวิ่งไปได้ประมาณนี้หรือว่าแบตเตอรี่เรามีเต็ม 100% เนี่ยเราจะวิ่งไปได้รัศมีกว้างขนาดไหนหมายถึงว่าวิ่งไปถึงทางนี้ได้มันจะเป็นกราฟิกบอกเราเลยหรือว่าเรากดไปปลายทางเนี่ยก็จะบอกนะครับว่าถ้าเราวิ่งไปถึงแบตเตอรี่จะเหลือกี่เปอร์เซ็นต์แต่ในคันนี้มันทำให้ดูไม่ได้นะครับเข้าใจว่ารถที่ลูกค้าได้รับน่าจะใช้งานได้ตามปกติซึ่งถ้าเป็นรถไฟฟ้าแล้วแมปที่ให้มาเนี่ยสามารถบอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ที่เหลือได้เมื่อไปถึงปลายทางก็ค่อนข้างมีประโยชน์เลยนะครับด้านล่างตรงนี้นะครับจะเป็นปุ่มช็อตคัทพวกปุ่มที่เราใช้งานประจำเนี่ยสามารถเลือกมาใส่ตรงนี้ไว้ได้เรากดค้างที่ตรงนี้นะครับมันได้แค่3ปุ่มเราก็ต้องเอาปุ่มใดปุ่มหนึ่งออกไปแล้วก็เอาอันใหม่เข้ามาอันนี้3อันนี้นี่โอเคแล้วนะครับกล้องรอบคันพวก Android Auto Apple CarPlay เอาไว้ตรงนี้แล้วก็อันนี้เอาไว้ดูข้อมูลเกี่ยวกับการใช้พลังงานแล้วก็การชาร์จนะครับสำหรับจอทางด้านหลังนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ฟังก์ชันนี้กันก่อนเกี่ยวกับการปรับแอร์ก็จะเป็นการปรับแอร์ของผู้โดยสารด้านหลังนะครับทิศทางแอร์ต่างๆปรับอุณหภูมิอันนี้ก็เหมือนกันกับด้านหน้านะครับเวลาเพิ่มลดอุณหภูมิไฟตรงนี้ก็จะเปลี่ยนสีตามสีฟ้าแล้วก็สีแดงถ้าเพิ่มอุณหภูมิที่ตรงนี้เป็นพวกมัลติมีเดียนะครับบลูทูธ USB แล้วก็วิทยุที่อันบนถัดมาที่ Setting เริ่มจากเสียงก่อนนะครับ Sound ก็เลือก Sound Mode ได้ว่าจะเอาแบบไหนเน้นเสียงไปที่ตำแหน่งไหนก็เลือกจากด้านหลังได้นะครับมีแบบ Stage Spatial มาดูตรง Quick Access อันนี้ก็ตั้งค่าเกี่ยวกับหน้าจอด้านหลังนะครับให้มันปิดเอง5นาที10นาทีหรือไม่ต้องปิดปรับความสว่างหน้าจอได้แล้วก็ปรับเบาะสำหรับเบาะหลังเนี่ยก็จะปรับตรงพนักพิงนะครับให้มันชันหรือว่าเอนนอนลงไปเพิ่มนะครับแล้วก็ปรับเบาะหน้าของผู้โดยสารได้นะครับให้เลื่อนไปข้างหน้าถอยหลังได้ยกขึ้นลงก็ได้ด้วยนะครับแล้วก็ที่ด้านขวานะครับเป็นการปรับเสียงสไลด์แล้วก็จะเป็นแถบขึ้นมาให้เราเห็นนะครับฝั่งมุมซ้ายเนี่ยเอาไว้ปิดจอสำหรับแอร์ของผู้โดยสารด้านหลังนะครับนอกจากจะมีอยู่ที่ตรงกลางนี้ด้านล่างที่เป่าเท้าก็ยังมีด้านซ้ายนะครับที่อยู่ข้างๆประตูเนี่ยของผู้โดยสารด้านหลังทั้งสองฝั่งนะครับทดสอบกำลังไฟของ USB-C ในคันนี้นะครับช่อง USB-C เนี่ยมีทั้งหมด4ช่องผมลองเช็คดูแล้วช่องที่ให้กำลังไฟสูงที่สุดเนี่ยจะเป็นช่องด้านซ้ายนี้นะครับถ้าหันเข้าหาที่นั่งผู้โดยสารส่วนช่องด้านขวาเนี่ยก็จ่ายไฟธรรมดาแค่ 2.4 แอมป์นะครับแล้วก็บริเวณที่เก็บของในกล่องตรงกลางนี้อีก2อันนี้จะจ่ายได้สูงสุดด้านละ16 วัตต์นะครับก็คือถ้าจะใช้กำลังไฟสูงๆเนี่ยเช่นชาร์จพวกโน้ตบุ๊กให้เสียบ USB จากช่องด้านซ้ายนะครับเวลาที่เราหันไปหาด้านเบาะหลังหรือถ้าหันไปด้านหน้ารถก็คือช่องด้านขวาสำหรับไวเลสชาร์จของคันนี้นะครับผมไม่สามารถเช็คกำลังไฟได้เพราะว่าตรงเนี้ยมันค่อนข้างเตี้ยแล้วก็เครื่องเช็คเนี่ยมันหนานะครับเราดันเข้าไปให้มันถึงตรงกลางไม่ได้ตอนนี้เวลาเราเช็คอยู่ที่ขอบเนี่ยมันก็ขึ้นว่า 1.4 วัตต์ซึ่งมันเป็นปกตินะครับถ้าเราไม่ได้วางไว้ตรงกลางเลยเนี่ยมันจะไม่สามารถเช็คกำลังไฟสูงสุดได้ที่เก็บของตรงกลางนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูตรงนี้บริเวณพื้นนะครับมันจะเย็นเลยนะดูในกล้องเนี่ยอยู่ประมาณ 11-13 องศานะครับเขาใช้แอร์เนี่ยเป่าผ่านทางด้านใต้ให้ตรงพื้นเนี่ยมันเย็นเราก็สามารถเอาพวกขวดน้ำนะครับหรือขนมเนี่ยมาเก็บไว้ตรงนี้เสมือนว่าเป็นตู้เย็นได้เลยนะครับอันนี้ขนมผมวางไว้ประมาณสัก1 ชั่วโมงนะอุณหภูมิ17 องศาตอนที่เอามาใส่ไว้เนี่ยมันไม่ได้เย็นเลยนะครับตอนแรกอุณหภูมิอยู่ประมาณ 20-30 องศา
since I left. Nobody knows where I went, but I think I found my place. Don't worry, I'm doing just fine out in the islands where the time goes a little more my pace. I've been floating coast to coast, Bahamas to Puerto Rico. It don't matter if I'm lost because I know when I'm with you I'm home. When I'm with you I'm home. Just riding waves cause I know no matter where the tide goes, the sun is on my face. Searching for treasures in my mind, I know I'll find it cause the islands are showing me the way. มาชาร์จที่เชลรีชาร์จบางใหญ่นะครับตู้เนี่ยสเปคสูงสุดที่360กิโลวัตต์ตอนที่มาถึงเนี่ยแบตเตอรี่มีอยู่ 22% นี่ใช้เวลาชาร์จไปแค่6นาทีจาก22ขึ้นมา 50% แล้วนะครับแล้วก็ตอนเนี้ยที่ 50% กำลังไฟยังอยู่ที่244กิโลวัตต์ซึ่งถ้าจะให้เห็นตัวเลขแบบ350กิโลวัตต์อ่ะน่าจะต้องมาชาร์จตั้งแต่เปอร์เซ็นต์แบตน้อยๆนะคือผมมาถึงแล้วแบตมันเหลือ 22% ก็อาจจะสูงไปหน่อยนะเลยได้เห็นตัวเลขสูงสุดอยู่ประมาณ309กิโลวัตต์นะครับแต่ที่ผมลองสังเกตดูนะวันเนี้ยฝนมันตกอุณหภูมิภายนอกตอนนี้อยู่ประมาณ 26-27 องศานะครับเทียบกับตอนที่ไปชาร์จกับตู้300กิโลวัตต์อากาศมันร้อนกว่านะประมาณ33องศามันจะชาร์จไปด้วยแล้วก็ดรอปกำลังไฟลงมาแต่อันเนี้ยตั้งแต่ผมชาร์จจาก 22% ขึ้นมาถึง 54% เนี่ยกำลังไฟมันจะไม่มีการดรอปแบบต่ำลงไปกว่า50กิโลวัตต์นะครับจะค่อยๆลดลงมาจาก300 290 280แล้วก็ตอนเนี้ยลงมาเหลือ230แล้วก็ใช้เวลาชาร์จไปทั้งหมดเกือบ17นาทีนะครับจากแบตเตอรี่ 22% ขึ้นมา 81% เนี่ยกำลังไฟยังอยู่167กิโลวัตต์นะครับโอเคที่ 81% เนี่ยมันดรอปลงเหลือ113กิโลวัตต์แล้วก็ประมาณ 85% นะครับจะต่ำลงไปเหลือประมาณ50กว่ากิโลวัตต์เวลาเราปลดล็อกรถนะครับที่ไฟด้านท้ายเนี่ยจะแสดงบอกสถานะของแบตเตอรี่เราด้วยนะเดี๋ยวผมลองปลดล็อกรถให้ดูนะครับที่เป็นสีเขียวๆนะครับถ้าเต็ม 100% มันก็จะวิ่งไปสุดแล้วก็เมื่อกี้จะสังเกตเห็นว่าตัวสปอยเลอร์เนี่ยมีการยกขึ้นแล้วก็เก็บลงด้วยอันนี้ก็เป็นการเช็คระบบเขานะครับว่าสปอยเลอร์ยังใช้งานได้ปกติอยู่หรือเปล่าแล้วก็เวลาที่ปลดล็อกนะครับที่ด้านหน้าเนี่ยเห็นไหมครับเมื่อกี้ไฟวิ่งคือตัว Matic Light LED เขาเนี่ยก็จะมีการวิ่งเช็คระบบเหมือนกันนะครับถ้าเป็นพวกโคมที่มันเป็น Adaptive Light LED พวกนั้นเวลาเราเปิดรถขึ้นมาเนี่ยโคมเขาก็จะสายไปมาเพื่อที่จะได้ทำการเช็คระบบมอเตอร์ต่างๆครับอันนี้พอเป็น Matic Light LED เมื่อกี้เราก็จะเห็นว่ามันจะวิ่งขึ้นมานะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะลองล็อกรถให้ดูนะชาร์จกับตู้นี้ตอนที่แบตเตอรี่ 68% กำลังไฟเข้าสูงสุดที่141กิโลวัตต์นะครับลองชาร์จกับตู้160กิโลวัตต์ของ Outer Rim ที่โลตัสบางนานะครับที่เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด2ตู้4หัวชาร์จในแอปเนี่ยจะเขียนว่า160กิโลวัตต์นะครับตู้นี้นะครับสเปคเดียวกับปตท.ก็คือจ่ายกระแสไฟได้สูงสุดที่200แอมป์ตอนเนี้ยที่ตู้จ่ายกำลังไฟออกมาสูงสุดอยู่ที่140กิโลวัตต์นะครับกระแสอยู่ที่180แอมป์แล้วก็แรงดันไฟอยู่ที่780โวลต์ผมเริ่มชาร์จตั้งแต่ 64% นะครับตอนนี้ชาร์จไป2นาทีขึ้นมาเป็น 69% รถ Lotus ก็ต้องมาชาร์จกับตู้ของ Lotus นะครับตอนนี้เราชาร์จอยู่กับตู้150กิโลวัตต์ของ Outer Rim ผมเริ่มชาร์จจากแบตเตอรี่ 60% นะครับตอนนี้ใช้เวลาชาร์จไป3นาทีแบตเตอรี่ขึ้นมาเป็น 63% แล้วก็กำลังไฟหน้าตู้เนี่ยอยู่ที่148กิโลวัตต์ระหว่างที่ชาร์จเมื่อกี้ก็มีขึ้นไปถึง149กิโลวัตต์นะครับตู้ชาร์จของ Outer Rim ที่อยู่ตามเซเว่นนะครับสเปคคือ120กิโลวัตต์
ที่แบตเตอรี่ 71% เนี่ยกำลังไฟขึ้นไปประมาณ 110 กิโลวัตต์นะครับเวลาที่เราเสียบชาร์จครั้งแรกเนี่ยมันจะไปชาร์จสุดอยู่ไม่เกินประมาณ 80 กิโลวัตต์เราต้องถอดแล้วก็เสียบใหม่นะครับคือต้องมาสังเกตที่บนหน้าจอถ้าเป็นรถ800โวลต์เนี่ยที่หน้าจอมันจะต้องขึ้นมาถึงประมาณ700โวลต์นะครับตอนแรกที่ผมเสียบชาร์จมันจะอยู่ประมาณ450โวลต์ถ้าเป็นแบบนั้นกำลังไฟมันจะไม่เกินประมาณ80กิโลวัตต์พอผมกดหยุดแล้วก็เสียบชาร์จใหม่นะครับมันขึ้นมาถึง109กิโลวัตต์ใช้เวลาชาร์จไป10นาทีนะครับจากแบตเตอรี่25ขึ้นมาที่ 48%แล้วก็เรากำลังชาร์จอยู่กับตู้ Elex 150กิโลวัตต์สำหรับ Electra เนี่ยผมลองสังเกตกำลังไฟนะตั้งแต่ 25% จนถึงจะ 50% แล้วเนี่ยวิ่งนิ่งอยู่ที่150กิโลวัตต์เลยนะครับอาจจะมีเพิ่มขึ้นไป151 152แต่ไม่มีการดรอปกำลังไฟลงเลยเทียบกับตอนที่ผมเอาไปชาร์จกับตู้300กิโลวัตต์อันนั้นแบตเตอรี่อาจจะอุณหภูมิสูงเกินไปเขาก็จะมีการดรอปกำลังไฟลงเป็นระยะนะครับถ้าเราเอามาชาร์จกับกำลังไฟสัก150ถึง180เนี่ยผมว่าน่าจะชาร์จได้ยาวๆเลยโดยที่ไม่ดรอปกำลังไฟแล้วก็ยิ่งเวลาที่เราเดินทางต่างจังหวัดนะครับตู้150กิโลวัตต์ของ Elex เนี่ยหรือไม่ว่าจะเป็นเชลรีชาร์จนะครับก็จะมีให้ได้ชาร์จกันตามทางค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับหลังจากที่ได้ใช้งานคันนี้มานะครับต้องบอกว่ารถเขาทำมาดีจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องพละกำลังนะครับ905แรงม้า0ถึง100ใน 2.95 วินาทีเนี่ยยิ่งผมเองโดยปกติก็ไม่ได้ขับรถเร็วนะครับแต่พอได้ใช้งานนะแล้วเจอกับช่วงล่างของคันนี้เข้าไปเนี่ยที่เซ็ตมาค่อนข้างดีนะเราขับความเร็วที่แบบสูงมันรู้สึกว่าเราไม่ได้ขับความเร็วสูงขนาดนั้นนะครับปกตินี่ผมจะขับอยู่120นะที่เวลาพารีวิวให้ดูกันเนี่ยแต่คันนี้ช่วงที่ได้ทดสอบแถวโคราชนะครับผมก็ขับอยู่120 140เฮ้ยทำไมมันเหมือนขับช้าจังเลยต้องบอกว่าช่วงล่างทำมาดีจริงๆนอกจากพละกำลังนะครับก็จะเป็นเรื่องของการชาร์จคันนี้ก็รับกำลังไฟได้สูงสุดถึง350กิโลวัตต์ต้องบอกว่ารถไฟฟ้าในไทยนะครับคันนี้ก็แรงที่สุดละ
และยังจะชาร์จเร็วที่สุดอีกต่างหากนอกจาก Lotus Electra เนี่ยก็คงจะมีแค่ Emeya นะครับในไทยตอนเนี้ยที่สเปคใกล้เคียงกันจริงๆมันก็สเปคแทบจะเหมือนกันเลยแหละแต่ต่างกันตรงที่ว่าอันนี้เป็น SUV แล้วคันนั้นเป็นซีดานนะครับทั้งเรื่องของสมรรถนะนะคะช่วงล่างแล้วก็ฮาร์ดแวร์อะไรต่างๆที่ให้มาเนี่ยก็ถือว่าจัดเต็มเลยนะคะเมื่อเทียบกับรถในเซกเมนต์เดียวกันเนี่ยถือว่าคันนี้จัดมาให้แบบเน้นๆนะคะแถมคอนฟิกได้อีกเยอะมากๆเลยนะคะก็รู้สึกว่าใครกำลังมองหารถที่ราคาประมาณ 5-7 ล้านบาทเนี่ยและเป็นรถไฟฟ้าที่สมรรถนะดีทุกอย่างพร้อมเนี่ยคันนี้เป็นหนึ่งในช้อยส์ที่คุณต้องมาดูแน่นอนนะคะใช่แล้วก็พวกออปชันต่างๆของรถคันนี้นะครับเราสามารถคอนฟิกเลือกได้เองนะว่าอยากจะได้อะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นเบาะอันคันนี้ต้องบอกว่าแอบเสียดายนิดนึงนะครับเพราะว่าตัวเบาะสแตนดาร์ดที่เขาให้มาใน Electra R เนี่ยมันจะไม่มีลมเย็นออกมาจากเบาะนะแต่เบาะนี้นั่งสบายดีนะครับสำหรับผมนะขับทางไกลเนี่ยไม่ปวดหลังเลยมันรองรับสรีระได้โอเคเลยแต่ว่าถ้าใครอยากได้เบาะที่มันออปชั่นสูงขึ้นมานะครับทั้งมีเบาะนวดแล้วก็มีลมเย็นที่เบาะเนี่ยก็สามารถเพิ่มออปชั่นตัวนี้ได้นะครับทั้งเบาะหน้าแล้วก็เบาะหลังแล้วก็มีออปชั่นนะครับตัวเบาะเนี่ยที่แบบอัพให้เป็นขั้นสุดเลยนะครับตัวเบาะแบบ4ที่นั่งนะเบาะด้านหลังเนี่ยก็จะคล้ายๆกันกับเบาะหน้าเลยนะครับเหมือนยกเบาะหน้าเนี่ยไปวางไว้ที่เบาะคู่หลังปรับอะไรต่างๆได้เหมือนกันหมดเลยก็คือตัว Executive Pack ใช่แล้วครับแล้วก็รถขนาดใหญ่แบบนี้นะคะแล้วก็ให้แรงม้ามาเยอะเป็น Dual Motor ด้วยการจัดการพลังงานนี่ก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยใช่ครับถ้าดูแค่ตัวเลขบนหน้าจอเนี่ยค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานที่ผมถ่ายให้ดูจะคิดว่าโหยมันตั้ง25-30 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ100 กิโลเมตรมันจัดการได้ดียังไงแต่อย่าลืมนะครับว่า905แรงม้ากับรถที่น้ำหนักเกือบ3 ตันจริงๆถ้าดูในรีวิวเราที่ขับจากกรุงเทพไปโคราชอันนี้คือเพิ่มน้ำหนักบรรทุกเข้าไปอีก200 กิโลกรัมแล้วนะครับรวมกับผู้โดยสารแล้วก็คนขับเนี่ยผมคิดว่ามันถึง3 ตันแหละใช่แล้วก็พร้อมกับตัวยาง23 นิ้วด้วยใช่ลืมไปนะครับคันเนี้ยเดิมๆมันจะต้องเป็นยาง22 นิ้วนี่ขนาดว่าใส่ยาง23 นิ้วมาแล้วนะครับขับในเมืองเนี่ยค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานที่เราเห็นก็อยู่ประมาณ 21-22 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ100 กิโลเมตรคือสมมุติเราชาร์จบ้านนะ1หน่วยเนี่ยมันประมาณสัก5 บาทมันจะวิ่งได้ประมาณ 4-5 กิโลเมตรก็ตกวิ่งกิโลเมตรละ 1-2 บาทกับรถ905แรงม้านะครับมันประหยัดมากๆเลยนะถ้าเอารถที่เป็นสันดาปนะแล้วพละกำลังขนาดนี้มาเทียบกันไม่น่าจะมีแล้วนะครับส่วนใหญ่ก็ใช้น้ำมันเวลาเราขับในเมืองเนี่ยคงมีแบบ 3-4 กิโลเมตรต่อลิตรซึ่งเบนซินพรีเมียม97ลิตรแล้วตอนนี้เกือบ50 บาทแล้วนะครับก็ตกกิโลเมตรแล้วแบบ10 บาทได้เลยเนี่ยต่างกันตั้ง 3-4 เท่านะครับ5 เท่าเลยก็ได้ใช่แล้วค่ะแล้วก็คันนี้ก็มีออปชันที่เป็นหลังคาทึบแบบที่เรานั่งอยู่ด้วยนะคะซึ่งก็ตอบโจทย์กับประเทศไทยนะคันนี้นี่แอร์ฉ่ำมากนะคะแล้วก็พัดลมแอร์ก็ค่อนข้างแรงเลยเหมาะกับสภาพอากาศในไทยแน่นอนใช่แล้วค่ะก็ถือว่าเป็นคันที่ฉันรู้สึกว่าครบเครื่องครบครันจริงๆนะหลังจากที่ได้ขับเองแล้วด้วยคือรถแรงขนาดนี้ถ้าขับในเมืองเนี่ยบางทีบางคนกลัวว่าเหยียบคันเร่งนิดนึงก็ไปแล้วเนี่ยมันจะหวาดเสียวหรือเปล่าเนี่ยก็ตอบได้เลยว่ามันมี drive mode ที่ทำให้เราไม่ได้เกิดอาการแบบนั้นนะคะการขับเนี่ยถ้าเราค่อยๆใส่น้ำหนักกับคันเร่งเนี่ยรถก็ค่อยๆไปสมูทดีนะคะไม่ได้มีอาการหวาดเสียวแต่อย่างใดมันจะมีแค่ครั้งแรกๆนะครับที่เรามาขับเรายังไม่ชินกับน้ำหนักจะรู้สึกว่าเหยียบลงไปแล้วมันพุ่งแรงเพราะว่ารถมัน905แรงม้าแต่พอเราใช้ไปแค่แป๊บเดียวแหละครับเราชินกับน้ำหนักเท้ามันก็ขับได้ค่อนข้างสมูทนะให้เชงใช้ก็ยังไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับใช่ก็คนตัวเล็กนี่ก็สามารถที่จะปรับเบาะแล้วก็ตำแหน่งองศาของกระจกได้ไม่มีปัญหาเลยนะคะคนตัวเล็กกว่าเชงก็น่าจะขับได้ด้วยเพราะว่าตอนที่เชงขับเนี่ยตัวเบาะเนี่ยเชงยังปรับเข้าไปใกล้กับพวงมาลัยเนี่ยยังไม่สุดด้วยนะยังสามารถปรับเข้าไปใกล้ได้อีกถ้าเราใช้รถที่เป็นคันใหญ่มาก่อนนะครับแล้วมาใช้คันเนี้ยคิดว่าไม่ต้องปรับตัวมากสักเท่าไหร่แต่ถ้าใช้รถที่เป็นไซส์เล็กนะครับแล้วขึ้นมาใช้ไซส์นี้เลยช่วงที่เราใช้ในเมืองแรกๆเนี่ยมันจะต้องคอยระวังนะครับเพราะว่ารถมันคันค่อนข้างใหญ่
ค่ะก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามกันมาถึงจุดนี้ฝากให้กำลังใจพวกเราด้วยการกดติดตามช่อง CGGO กดไลค์คลิปนี้นะคะแล้วก็สามารถที่จะสมัครเป็นสมาชิกช่อง CGGO ได้ด้วยนะคะรายละเอียดอยู่ที่หน้า YouTube Channel ของเราค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย ขอบคุณครับ หลังจากที่ได้ไปขับทางไกลมานะครับ วันนี้ก็จะได้ลองขับ Lotus ในสนามนะครับมีทั้ง Electra Emiya แล้วก็ยังจะมี Emira ด้วยนะครับรอบนี้เป็นรอบที่2นะครับความเร็วพุ่งขึ้นมา100 120 130โอ้โหโหดมากครั้งแรกเลยนะครับที่ผมได้ลองรถแรงขนาดนี้แล้วก็เป็นการขับในสนามแต่ตัวรถเนี่ยเราขับแบบความเร็วสูงนะครับมันยังรู้สึกแบบค่อนข้างมั่นใจเลยนะนี่ขนาดว่าผมออกมาตรงจุดเบรกแล้วเบรกขึ้นลงความเร็วหน่อยนะครับหมายเลข 1นะครับพี่ดิงทักษะการขับในสนามก็ไม่เยอะเลยนะครับส่วนใหญ่ที่ขับจะเป็น diving skill นะครับขับแบบเพื่อความปลอดภัยเข้าโค้งที่70นะครับโอ้โหสุดจริงโอเคครับไปเหยียบมิดเอาละครับเนี่ยท้ายมันจะปัดอยู่แถวๆนี้140 150โอ้โห150รอบนี้เข้าโค้งก่อนนะเกือบแหกโค้งเข้าโค้งความเร็ว70นะครับความเร็วเข้าโค้งอยู่ประมาณ 60-70ระหว่างที่ขับนี้ใช้โหมดสปอร์ตนะครับแล้วก็ไม่ได้ปิดพวกระบบ ESC นะเวลาเราเข้าโค้งแรงๆก็จะรู้สึกว่าระบบของเขาช่วยไม่ให้เราหลุดออกไปนะครับนี่ครับฝากไว้ก่อนครับฝากไว้ก่อนครับเบอร์ 5มาต่อจอดคู่เลยค่ะเบอร์ 5มาจอดคู่เลยค่ะเหยียบสุดนะครับคันนี้ออกตัวนิ่งกว่านะครับไม่มีอาการปัดโอ้โห150แล้วก็แตะเบรกนะครับรอบนี้สนุกขึ้นแล้วครับสนุกเกินไปหน่อยนะเมื่อกี้
เริ่มมันกว่าขึ้นเขาแล้วนะครับ ปกติขับขึ้นเขาอย่างเดียว เฮ้ยหายใจไม่ทั่วเลย สนุกดีจริงๆเหยียบสุดดูนะครับจะขึ้นไปได้ที่ความเร็วเท่าไหร่90 100 110 120 130 140รู้สึกถึงความแตกต่างเลยนะครับเมื่อกี้ขับตัวรุ่น R มาก่อนนะใน Emiya พอมาเป็นตัว S เนี่ยเวลาที่เราขับความเร็วสูงแล้วก็เข้าโค้งจะรู้สึกว่าตัวรถอ่ะมันจะมีอาการโลเพิ่มขึ้นมาถ้าเทียบกันนะครับตัว R เนี่ยจะนิ่งดีกว่าโอ้โหเกือบแหกโค้งครับแต่เราจะไม่ลงไปกินหญ้านะโอ้โหความรู้สึกนะครับที่ขับมาตั้งแต่ Electra S R แล้วก็ Emiya S กับ R เนี่ยทั้งตัว S ทั้ง2รุ่นนะมันจะรู้สึกว่าขับแล้วก็ไม่เกรงเท่านะครับเพราะว่าแรงม้ามีแค่ประมาณ600แรงม้าอันที่จริงมันก็ไม่แค่นะแต่ขับแล้วมันไม่เกรงเท่ากับตอนที่ขับคัน900แรงม้านะครับโอเคครับรอบนี้รอบสุดท้ายจัดเต็มนะครับเหยียบมิดแล้วหลังติดเบาะ120 140 150แล้วก็แตะเบรกนะครับเข้าโค้งความเร็ว80ตรงนี้สัก50นะครับรอบสุดท้ายจัดเต็มจัดหนักและจะต้องไม่กินหญ้านะครับโอ้โหระบบเข้ามาช่วยนะครับเมื่อกี้ผมแต่รอบนี้ผมใส่เต็มนะครับทุกโค้งสุดเหนื่อยเลยโอ้ยมานี่เลยค่ะเบอร์ 1มานี่เลยนี่
ต้องบอกว่าสนุกดีจริงๆนะครับต้องขอบคุณ Lotus Thailand นะครับที่ได้เชิญมาในกิจกรรมครั้งนี้นะไม่งั้นผมไม่ได้มีโอกาสขับแบบนี้เลยนะครับปกติขึ้นเขาอย่างเดียว